โอเค ตอนนี้เวลา 17:30 นาทีเป็นที่เรียบร้อย พร้อมยังเอ่ย เสียงเข้าเนาะ โอเคเช็คก่อนว่าอัดยัง เดี๋ยวลืมอัดอีกตัวไม่ได้ อันตราย โอเค พี่อัดแล้วเนาะ พี่อัดแล้วใช่ไหมพี่ไม่ตาฝาดเนาะ อัดแล้วนะอัดแล้วนะ โอเคใช้หน้าจอแล้วเนาะ โอเคใช่แล้ว หลอนปึ๊บอันนี้ คุณบิ๊กครับ ผมฝากไว้หน่อย แล้วก็ปิดประตูให้ผมด้วยครับ โอเค ทุกคนพร้อมแล้วเนาะ วันนี้เรื่องที่พี่จะติวให้พวกเราก็คือ อนุกรมสลับ อนุกรมกำลัง เวกเตอร์เบื้องต้น แล้วก็เวกเตอร์แคลคูลัส เวกเตอร์แคลคูลัสพี่อาจจะยังไม่ชัวร์ว่าเราจะติวถึงกันไหม แต่พี่การันตีให้ว่าวันนี้อนุกรมต้องจบ โอเคเนาะ ทุกคนพร้อมเนาะงั้นพี่เริ่มเลย โอเคโจทย์ข้อแรกของเรา เป็นอนุกรมข้อนี้พี่ขอเริ่มด้วยเป็นอนุกรมสลับ โอเคนะ ธรรมดาก่อนซิกมาตั้งแต่1ถึงอินฟินิตี้ของลบ 2n ส่วนด้วย n บวก1ทั้งหมดยกกำลัง 5n ข้อนี้เราดูยังไงว่ามันเป็นอนุกรมสลับ ติดลบ แล้วทำไมมันถึงไม่ใช่อนุกรมกำลัง พี่ยังไม่เฉลย เราจะเก็บคำถามข้อนี้ไว้หลังจากเราจบอนุกรมสลับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูความต่างกันตรงนั้น 5n ครับผม โอเค ขั้นแรก เวลาเราทำโจทย์เรื่องอนุกรม สิ่งที่เขาให้มาคือเป็นพหูนามกับซิกมาเลยถูกไหมที่มันติดกัน สิ่งที่เราต้องทำเสมอคือการกำหนดว่าเราจะให้ an ของเราเป็นอะไร ข้อนี้ an ของเราควรเป็นอะไรครับคำถามคือปกติเวลาเราทำอนุกรมสลับ มันจะมีพจน์ที่เป็น-1กำลัง n ไม่ก็-1กำลัง n n บวก1ถูกไหมคำถามคือมันมีหรือยังให้เราเห็นชัดๆมีหรือยังยังไม่มีถูกไหมฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือดึงมันออกมา สังเกตข้างบนมี-2ถูกไหม-2เกิดจาก-1คูณกับ2ถูกไหมงั้นเราค่อยๆแยกทีละตัวก่อนพี่ขอเป็นทดจาก-2n ส่วน n บวก1ทั้งหมดกำลัง 5n พี่ก็ดึงกลายเป็น-1คูณกับ 2n ส่วนด้วย n บวก1ทั้งหมดกำลัง 5n เรามี-1กำลัง n ยังตอนนี้ เห็นออกมามันออกมายังชัดไหมมันยังไม่เป็น-1กำลัง n ถูกไหมมันเป็น-1เฉยๆอยู่ถูกไหมครับ เราต้องทำยังไง เวลาเราเจอกำลังที่เป็นตัว n เนี่ย สิ่งที่เราคิดไว้เสมอก็คือข้างบนมันคูณกันอยู่ถูกไหมเราสามารถกระจายกำลังได้แปลว่ามันจะกลายเป็น-1กำลัง 5n คูณกับ 2n กำลัง 5n ถ้าเรามองย้อนกลับดีๆ มันคือกำลังเหมือนกันฐานต่างกันถูกไหม แล้วก็เอาฐานมาคูณกันได้ โอเคเนาะสมบัติเลขยกกำลัง ข้างล่างนี้ก็จะกลายเป็น n บวก1ยกกำลัง 5n มีใครไม่ทันไหมครับตรงนี้ ไม่มีนะงั้นพี่ไปต่อเลย พ
พอเรามาถึงตรงนี้แล้ว มันมี-1^5nอยู่ถูกไหมมันใช่รูปแบบที่เราต้องการหรือยังใช่ไหมเราจะใช้สมบัติเลขยกกำลังอีกรอบ เพื่อทำให้มันเห็นชัดยิ่งขึ้น เวลาเรามีตัวเลขกับตัวแปรคูณกันที่เป็นเลขยกกำลังเนี่ยเราแยกออกมาได้ไหมแยกออกมาได้ไหมไหนมีใครตอบได้บ้าง วิธีแยกเราจะแยกอย่างนี้ให้พี่เขียนให้ดูเลย มันคือ-1ทั้งหมดกำลัง5แล้วทั้งหมดเนี้ยกำลัง n มันคือกำลังซ้อนกันแบบนี้ แบบนี้คือเอากำลังมาคูณกัน ที่เหลือเราได้ยุ่งกับมันไหมที่เหลือ ไม่ได้ยุ่งเนาะก็ไว้เหมือนเดิม 2n กำลัง 5n ส่วนด้วย n บวก1ทั้งหมดกำลัง 5n -1กำลัง5ได้-1ถูกไหมจำไว้เลขติดลบกำลังคี่ได้ติดลบ ถ้าเป็นกำลังคู่ก็จะเป็นบวกถูกต้อง แปลว่าตรงเนี้ยเราจะได้เป็น-1กำลัง n คูณด้วย 2n กำลัง 5n หารด้วย n บวก1ทั้งหมดกำลัง 5n เป็นรูปแบบของอนุกรมสลับยังแปลว่า an ของเราต้องเป็นอะไร an นะจำไว้ว่ารูปแบบของอนุกรมสลับ รูปมันคือซิกมาตั้งแต่ n เท่ากับ1ถึงอินฟินิตี้ของ-1กำลัง n an แบบนี้อะไรนะครับ an คือ 2n กำลัง 5n หารด้วย n บวก1กำลัง 5n จะเขียนแบบนี้ก็ได้ หรือจะรวบกำลังก็ได้ พี่ขอกลับไปใช้เส้นใหญ่นะ เส้นเล็กแล้วพี่นี่มึน พี่เขียนตัวเล็กไปหรือเปล่า เห็นชัดไหม เล็กใช่ไหม พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว อย่าฆ่าพี่เลย ดีขึ้นไหม โอเคเนาะ 2n หาร n บวก1ทั้งหมดกำลัง 5n ส่วนนี้คือส่วนแรกที่จะต้องเขียนออกมาให้ได้ว่านี่คือ an ของเรา โอเคไหม ต่อนะ พอเรามี an ปุ๊บ ขั้นต่อไปเราต้องเช็ค เช็คอะไร เรามี3อย่างให้เราเริ่มเช็คตามขั้นเลย มีเช็คเพิ่มลด รู้เข้ารู้ออก คือ2ขั้นแรกถูกไหมคำถามคือเช็คลำดับหรือเช็คอนุกรม สิ่งที่เรามีตอนนี้คือ an ถูกไหมที่เราเพิ่งสร้างมาเมื่อกี้เลย an ของเราเนี่ยเป็นลำดับหรือเป็นอนุกรม เป็นลำดับหรือเป็นอนุกรมครับ เป็นลำดับถูกต้อง ถ้าเป็นอนุกรมจะเป็น sn อนุกรมคือรวมตัวซิกมา an ตัวนี้มีซิกมาติดไหม ไม่มีแปลว่าเป็นลำดับ ฉะนั้นมาขั้นที่1เช็คเป็นลำดับลดทางเดียวลำดับลดทางเดียวแปลว่าอะไรลำดับลดทางเดียวเรามองง่ายๆเลยไอ้คำว่าทางเดียวเนี่ยจริงๆมันก็คล้ายๆกับคำว่า absolute เราเอาค่า a ของเราเนี่ยมาใส่ absolute ซึ่งความเป็นจริงมันเป็นบวกอยู่แล้วฉะนั้นแปลว่าเราเช็คแค่เลยคำว่าลำดับลดได้เลยวิธีเช็คลำดับลดเพิ่มมีกี่วิธีครับ4เหรอกี่วิธีครับ3วิธีมีอะไรบ้างเรโชเหรอเรโชนั่นเช็คอนุกรมหรือเปล่ามีเอามาลบกันถูกไหมลบกันเรียกผลต่างเอามาหารกันเรียกอัตราส่วนสุดท้ายก็คือดิฟถูกไหมอยากใช้อะไรข้อนี้อัตราส่วนเพื่อนบอกอัตราส่วนเอาอัตราส่วนเนาะใช้วิธีอัตราส่วนโอเคใช้อัตราส่วนคำถามคืออัตราส่วนเราใช้อะไรบ้าง
an บวกหนึ่งกับ an ถูกไหมเรามี an บวกหนึ่งยัง เพื่อป้องกันความงงพี่แนะนำให้เราเขียน an บวกหนึ่งไปด้วย ก็ให้ an บวกหนึ่งเท่ากับ an ของเราเป็นก้อนนี้ถูกไหมตรงไหนเป็น n ใส่วงเล็บแล้วเปลี่ยนเป็น n บวกหนึ่ง2คูณเจอ n ถูกไหมเปลี่ยนเป็นวงเล็บ n บวกหนึ่งหารด้วยข้างล่างเจอ n เปลี่ยนเป็นวงเล็บ n บวกหนึ่งแล้วก็บวกด้วยหนึ่งวงเล็บปิดยกกำลัง5เจอ n ก็วงเล็บ n บวกหนึ่งพยายามใส่วงเล็บให้ชินจะได้ไม่งงกับเครื่องหมายโอเคเนาะก็กระจายให้เรียบร้อยจะได้เป็น 2n บวก2หารด้วย n บวก2ทั้งหมดยกกำลัง 5n บวก5วิธีอัตราส่วนเราเอาอะไรหารอะไรครับ an บวก1หารด้วย an เก่งมาก ก็ใส่ไปได้เลย เมื่อกี้เราคิดไปแล้วเนาะพี่ขออนุญาตใช้เทคนิคให้เกิดประโยชน์สูงสุด โอเค แล้วเราก็เอา an ของเรามาเนาะทำยังไงต่อ จัดรูปถูกไหมข้อนี้จัดรูปยังไง สิ่งที่ต้องทำเหมือนกับเหมือนเมื่อกี้เลยตอนที่เราหา an อยู่กำลังมันใส่ทั้งบนทั้งล่างอยู่ใช่ไหมมันครอบเศษส่วนอยู่ ก็กระจายกำลังให้กับข้างบนแล้วก็ข้างล่างของแต่ละตัว เพราะว่าก็จะได้เป็น 2n บวก2ทั้งหมดกำลัง 5n บวก5หารด้วยวงเล็บ n บวก2กำลัง 5n บวก5ข้างล่างก็ทำเหมือนกันเลย 2n กำลัง 5n หารด้วย n บวก1กำลัง 5n พอเป็นแบบนี้เศษส่วน2เศษส่วนล่างสุดคูณบนสุดตรงนี้ก็คูณตกลงมา ก็จะได้เป็น 2n บวก2คูณกับ 5n บวก5คูณกับ n บวก1ยกกำลัง 5n หารด้วย n บวก2ยกกำลัง 5n บวก5คูณด้วย 2n กำลัง 5n คำถามคือมันมากกว่า1หรือน้อยกว่า1ดูยังไงเอ่ยเวลาเราดูตรงนี้วิธีสังเกต มันจะมีพจน์ที่มีกำลัง n อยู่ถูกไหม แล้วเรามีพจน์ที่กำลังมีตัวแปรบวกกับตัวเลขถูกไหมค่าคงที่ถูกไหมเราควรแยกออกมา แยกให้ทุกตัวเป็นการคูณกันทั้งหมด พยายามอย่าให้มีเครื่องหมายบวกติดไว้ ถ้ามันไม่ใช่แบบวงเล็บที่เป็นฐานกำลังอะตัวกำลังเราอยากพยายามให้มันติดแบบติดบวกไว้ งงไหมแล้วกระจายออกมาก่อน ก็จะเป็น 2n บวก2กำลัง 5n คูณกับ 2n บวก2กำลัง5ถ้าพี่เขียนแบบนี้ ไม่งงไหมงงงงไหมมันมาจากสมบัติที่ว่า a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n ไม่งงเนาะที่เหลือเราก็เขียนเหมือนเดิม n บวก1กำลัง 5n หารด้วย n บวก2กำลัง 5n คูณกับ n บวก2กำลัง5คูณกับ 2n กำลัง 5n เรามีกำลัง 5n เหมือนกันแล้วถูกปะมีทั้ง4ตัวเนี่ย
มีตัวนี้ถูกไหมกำลัง 5n เหมือนกันหมดเลยไหมเพราะมันขั้นนี้มันดูเหมือนยากให้เราค่อยๆจับดูว่าอะไรมันคล้ายกัน เราเอามาเทียบตัวต่อตัวเลยพี่ขอจัดรูปให้มันดูง่ายขึ้น ในห้องสอบพวกเราพยายามใช้เซนส์วิธีการดูตรงนี้ว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่า จริงๆเราควรใช้เซนส์เรามาดูก็ใช้สีนี้กับมาสีเดิม ก็จะเป็น 2n บวก 2คูณกับ n บวก 1ตรงนี้ก็กำลัง 5n ถูกไหมพี่เอากำลัง 5n รวบเลยนะตรงนี้จะเป็น n บวก 2คูณกับ 2n ทั้งหมดกำลัง 5n ตัวนี้ก็จะเป็น 2n บวก 2ส่วนด้วย n บวก 2ทั้งหมดกำลัง 5คิดว่ามากกว่า 1 หรือน้อยกว่า 1คิดว่ายากไหมมองยากไหมตรงนี้ไหนไม่ไหนใครมีไอเดียบ้างมีไหมทำไมถึงมากกว่า 1เซนต้องมีหลักการด้วยดิทำไมทำไมถึงมากกว่า 1ตัวอะไรที่บ่งบอกลองแทนค่าด้วย 1คำถามคือแล้วคิดว่าทุกตัวเป็นไหมถ้ามันจะเป็นลำดับลดมันก็ควรจะลดทุกค่าถูกไหมมันควรจะลดตลอดไป มันไม่ควรเพิ่มถูกไหมวิธีดู ถ้าเราสังเกตว่าตรงนี้มันยาก ให้เราย้อนกลับไปตรงนี้ ตรงนี้เลย เราไม่จำเป็นต้องกระจายเศษส่วนย่อย คือเราไม่ต้องจำเป็นต้องตกขึ้นไป สิ่งที่เราควรทำคือ เราลองไปทำโพสต์เล็กๆก่อน ฉะนั้นวิธีนี้คือวิธีตรงนี้ยากขอกระบาดนะ เรามาดูตรงนี้ ถ้ามันเป็นเศษส่วนอยู่แล้วถูกปะเรารู้ค่าของมันอยู่แล้วข้างบนกำลัง 5n บวก 5ข้างล่างให้กำลัง 5n ทั้งก้อนอยู่แล้วถูกไหมเรามองตัวเดิมเลย ก็คือ 2n บวก 2หารด้วย n บวก 2ทั้งหมดกำลัง 5n คูณกับ 2n บวก 2ส่วน n บวก 2กำลัง 5หารด้วย 2n ส่วน n บวก 1กำลัง 5n เราลองมองพจน์นี้คิดว่าพจน์นี้มากกว่า 1ไหมวิธีที่เราจะไม่ชัวร์ได้ เราสังเกตกำลังมันเท่ากันแล้วถูกปะแปลว่าพี่ทำให้เราไปทดทด เพราะว่ากำลังไม่มีผลแล้วเนาะเพราะเราสนใจแค่ว่ามันมากกว่า 1หรือน้อยกว่า 1ถูกไหมก็จะเป็นเหลือแค่ 2n บวก 2ส่วน n บวก 2หารด้วย 2n ส่วน n บวก 1ถ้ามากกว่า 1ได้ข้างบนต้องมากกว่าข้างล่างถูกไหมเราลองดูพี่คูณตบขึ้นไปข้างบนเลยนะ ลองคูณดู คิดเล่นไม่ออกก็ทำไปก่อน n บวก 2คูณกับ n บวก 1ส่วนด้วย 2n คูณกับ n บวก 2มากกว่า 1ไหมลองคิดดูถ้ายังไม่ชัวร์อีกลองคูณกระจาย 2n กำลัง 2บวกพี่คิดเลขในใจเลยนะ 4n บวก 2หารด้วย 2n กำลัง 2บวก 4n อะไรมากกว่า บนหรือล่าง บนแปลว่าก้อนนี้มากกว่า 1ไหมมากกว่า 1
แล้วอีกก้อนอ่ะก้อนเนี้ยมากกว่าหนึ่งไหมชัดไหมมากกว่าหนึ่งหรือน้อยกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งเลขที่มากกว่าหนึ่งคูณกันผลลัพธ์จะต้องมากกว่าหนึ่งหรือน้อยกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งฉะนั้นตอนนี้เราสรุปได้แล้วว่ามันมากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งเป็นลำดับอะไรครับลำดับเพิ่มถูกไหมลำดับเพิ่มต้องทำอะไรต่อหืมคำถามคือต้องเช็คไหมเพราะอะไรทำไมเราถึงไม่ต้องเช็คแล้วมันจบแล้วเงื่อนไขของเราถ้าอยากรู้ว่าอนุกรมสลับเนี้ยเป็นรู้เข้าหรือรู้ออกมันต้องผ่าน2เงื่อนไขแรกก็คือเป็นลำดับลดกับเป็นลำดับรู้เข้าแต่เงื่อนไขเนี้ยมันเป็นลำดับเพิ่มไปแล้วอะมันไม่ใช่ลำดับลดแล้วอะมันพังตั้งแต่เงื่อนไขแรกอะต้องทำต่อไหมไม่ต้องแปลว่าข้อนี้สรุปได้เลยว่าเป็นอนุกรมรู้ออกดังนั้นแล้วก็เอาโจทย์กลับมาสรุปเลยอนุกรมรู้ออกแค่นี้มีใครมีข้อสงสัยในข้อแรกไหมครับพี่ให้โจทย์ก่อนเวลาเราคูณกระจายเราอย่าพึ่งเวลาโดยเฉพาะเรื่องอัตราส่วนเวลาเราทั้งเรโชหรือว่าการหาระดับลดเพิ่มของอัตราส่วนเนี่ยมันต้องบวกหนึ่งถูกไหมข้างบนมันมักจะมีพจน์ที่มันยังคงรูปเดิมให้เราเห็นอยู่เราสามารถใช้ตัวนั้นเช็คได้โดยที่ยังไม่ต้องคูณตบขึ้นไปข้างบนอ่ะเศษส่วนซ้อนเนี่ยมันยังไม่จำเป็นต้องทำเสมอไปส่วนใหญ่ก็ยังไม่ต้องทำด้วยซ้ำโอเคที่ไปได้เลยไหมตรงไหนเอ่ยตรงนี้นะสปีดประมาณนี้โอเคไหมครับหรือเอาเร็วกว่านี้ประมาณนี้นะโอเคข้อนี้ถ้าใครอยากลองเช็คดูลองไปเช็คลำดับก็ได้ว่ามันเป็นลำดับรู้เข้าหรือรู้ออกผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นรู้ออกฉะนั้นเพื่อเป็นการยืนยันอีกรอบได้มันเป็นทั้งลำดับเพิ่มและลำดับรู้ออกฉะนั้นยังไงมันก็เป็นอนุกรมรู้ออกแน่นอน100%โอเคพี่ไปเลยนะข้อต่อไปอืมเดี๋ยวพี่ดูก่อนว่าพี่จะให้พวกเราทำโจทย์ข้อไหนเองดีโอเคมาข้อนี้พี่ทำให้ดูข้อที่7เดี๋ยวข้อต่อไปพี่จะให้พวกเราลองทำเองโอเคข้อ2นะ n เท่ากับ1 ลบ 1กำลัง n คูณด้วย n หารด้วยรูท2nกำลัง3 ลบ 1บวก 1สิบวก 1ข้อนี้แอบยากนิดนึงไม่มากไม่มากนิดหน่อยนิดหน่อยเบาๆทำอะไรก่อนเสมอโจทย์ให้มาแบบนี้ต้องทำอะไรก่อนสิ่งที่ต้องทำเสมอเมื่อทำโจทย์อนุกรมคือการกำหนด an an พี่ขอเขียนนะกำหนด an เท่ากับอะไรครับ เห็นชัดไหมข้อนี้เขาให้มาชัดๆเลยเนาะถูกไหมก็เป็น n หารด้วยรูท2nกำลัง3 บวก 1ข้อนี้ต่อไปก็เช็คลำดับลดเนาะขั้นที่1เช็คลำดับลด3 วิธีนี้ใช้วิธีไหนดี
ใช้วิธีไหนดีครับ ข้อนี้อย่าลืมเรามีติดรูทข้อนี้เราติดรูทใช่อัตราส่วนออกไหมคิดว่าออกไหมแล้วผลต่างใช้ได้ไหมใช้อะไรดีอนุพันธ์อ่ะเพื่อนบอกอนุพันธ์นะพี่เชื่อเพื่อนพี่เชื่อเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราบอกอนุพันธ์พี่ก็เชื่อไม่เป็นไรพี่เป็นคนเชื่อคนง่าย ข้อสำคัญเวลาเราทำอนุพันธ์มันคือการดิฟถูกไหมต้องกำหนดฟังก์ชันขึ้นมาก่อน เราไม่สามารถใช้ an ในการดิฟเลยได้กำหนด fx ขึ้นมา fx เท่ากับ x หารรูท 2x กำลัง3บวก1กำหนดขึ้นมาก่อน ถ้าเราจะใช้วิธีนี้ต้องกำหนด fx ขึ้นมา โอเคนะ ก็เช็คเลย เงื่อนไขของมันถ้าดิฟแล้วต้องมากกว่าหรือน้อยกว่า0ลำดับลดต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าเท่ากับ0น้อยกว่า0นะเท่ากับได้ไหมไม่ได้นะ f diff x ต้องน้อยกว่า0เพราะว่าต้องเป็นติดลบเนาะโอเคงั้นเรามาดิฟเลยดิฟยังไงข้อนี้ดีมากดิฟผลหารอย่าไปทำนะดิฟเลยที่มันยุ่งยากข้อนี้แค่ดิฟผลหารตรงๆก็พอแล้วนะมีใครคิดจะทำวิธีอื่นไหมไม่มีนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะทำดิฟผลหารไปเลยดิฟผลหารว่าไงครับสูตรล่างดิฟบนล่างก็2xกำลัง3บวก1ดิฟบนดิฟ x ได้1พี่ขอไม่เขียนนะโอเคก็เป็นอันแรกลบหรือบวกลบอะไรบนดิฟล่างบนคือ x ดิฟล่างได้อะไรครับจะดิฟตัวนี้เนาะ d ส่วน dx ของ 2x กำลัง3บวก1กำลัง1ส่วน2ถูกไหมกำลังตบลงมาเป็น1ส่วน2กำลังลบไป1เนาะ 2x กำลัง3บวก1 1ส่วน2ลบ1เป็นจริงๆเราก็มีเครื่องคิดเลขกันนะลบ1ส่วน2ดิฟไส้ได้อะไรครับ 6x กำลัง2เอากลับมาใส่ก้อนมันก็จะดูใหญ่ๆน่ากลัวหน่อย1ส่วน2 2x กำลัง3บวก1ยกกำลังลบ1ส่วน2คูณกับ 6x กำลัง2แล้วข้างล่างล่ะล่างกำลัง2รูทเจอกำลัง2เป็นยังไงครับรูทหายกำลัง2ไม่หายสิรูทหายสิ 2x กำลัง3บวก1แบบนี้ใส่วงเล็บให้พี่ด้วยทำไงต่อปลดวงเล็บทำปกติเลยตอนนี้อะไรที่มันทำได้ก็ทำอะไรทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็จะได้เป็นรูท 2x กำลัง3บวก1ตัวนี้ตัดกันได้เนาะ2ตัด6เหลือ3ก็แปลว่าตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ x คูณ x กำลัง2เป็น x กำลัง3วงเล็บนี้มันติดลบอยู่ถูกไหมอีกวงเล็บหนึ่งที่พี่ยังไม่ได้เขียนกำลังติดลบพี่ก็ปัดให้มันเป็นส่วนเลยรูท 2x กำลัง3บวก1แล้วก็ทั้งหมดหารด้วย 2x กำลัง3บวก1มีใครไม่ทันไหมตรงนี้ไม่ทันตรงไหนครับพี่เคนก็คือค่อยๆไล่นะตัวนี้เราไม่ได้ไปยุ่งกับมันถูกไหมมันอยู่เหมือนเดิมมันทำอะไรไม่ได้ก็เขียนไว้เหมือนเดิมลบเสร็จปุ๊บตัวนี้ x เหมือนกันนี่ก็ x เหมือนกันคูณได้ไหมอุ้ยนี่พี่ลืม3เนี่ยแป๊บนึงนะลืม3ตัวนี้ด้วย
เสร็จปุ๊บตัวนี้มันกำลังติดลบอยู่ถูกไหมเปลี่ยนมาเป็นส่วนด้านล่างแล้วมันเป็นกำลัง1/2อยู่ถูกไหมมันก็คือรูทนั่นเองทันไหมตรงนี้ทันแล้วเนาะทีนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากทำส่วนให้เท่ากันพี่ก็คูณไขว้ขึ้นไปเลยนี่เป็นสมมติส่วน1เนาะก็คูณไปก็จะได้เป็นรูท2x กำลัง3บวก1คูณกับรูท2x กำลัง3บวก1ตัวมันกันคูณกันคือกำลัง2ถูกไหมรูทหายไหมหายเหลือแค่ 2x กำลัง3บวก1ลบกับ 3x กำลัง3คูณ1ก็ได้ตัวเดิมเนาะงั้นพี่ขอไม่เขียนนะ1เนี่ยข้างล่างคูณกันก็จะเป็นรูท 2x กำลัง3บวก1ทั้งหมดหารด้วย 2x กำลัง3บวก1ข้างบนกำลัง3เหมือนกันเนาะจัดการให้เรียบร้อยตัวนี้ก็เอาขึ้นมาคูณก็จะกลายเป็นลบ x กำลัง3บวกด้วย1หารด้วย 2x กำลัง3บวก1รูท 2x กำลัง3บวก1เมื่อกี้เราต้องการว่าอะไรนะเราต้องการอะไรเราทำมาทั้งหมดเนี่ยเราต้องการอะไรครับเราต้องการให้มันน้อยกว่า0ถูกไหมมันน้อยกว่าหรือมากกว่า0น้อยกว่าถูกไหมเห็นยังไงก็เห็นชัดๆเลยลบ x กำลัง3เนี่ยเพราะว่าข้อนี้น้อยกว่า0ถ้าน้อยกว่า0สรุปได้ว่าอะไรครับลำดับหรืออนุกรมคำถามคือเป็นลำดับหรือเป็นอนุกรมที่ลดเนี่ยลำดับนะอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะลำดับลดโอเคแปลว่าเงื่อนไขแรกผ่านแล้วถูกไหมไปเงื่อนไขที่2ต่อเช็คลูกเข้าเช็คลูกเข้าเช็คยังไงจำได้ไหมเราใช้ลิมิตถูกไหมลิมิต an ของ n ถึง infinity ตรงนี้อย่าพยายามข้ามขั้นให้เราแทนเข้ามาก่อนว่า n ของเราเป็นอะไรเราควรเขียนสูตรไว้ด้วยเสมอนะครับ n ถึง infinity n ของเราเป็นอะไรจำได้ไหมตัวนี้เนาะเจอลิมิตเข้าสู่อนันต์สิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรครับเร็วเข้า1จำได้ไหมเจอลิมิตให้ทำไงก่อนแทนค่าได้อะไรครับข้อนี้แทนค่าแล้วตี้ส่วนตี้ใช้อะไรครับในการแก้โลปิตานโลปิตาน IF ที่1 IF ที่1นะจำได้ไหมเนี่ยโลปิตานโลปิตานทำยังไงครับจำได้ไหมดิบบนดิบล่างเนาะก็ทำเลยลิมิต n ถึง infinity d ส่วน d อะไรครับ dn นะของเราตอนนี้เราเป็น n แล้วนะเราไม่ใช่ dx นะครับเพราะเรา diff n อยู่โอเคนะ d ส่วน dn ของ n หารด้วย d ส่วน dn ของรูท2n กำลัง3บวกด้วย1ลิมิตเหมือนเดิม n สู่ infinity diff n ได้อะไรครับได้1แล้วข้างล่างล่ะนี่เมื่อกี้เราทำแล้วถูกไหมนี่แล้วแค่เปลี่ยน x กับเป็น n เนาะก็แปลว่ามันจะได้ก้อนนี้โอ้พี่ขออนุญาตใช้เทคโนโลยีถึงมันจะแอบน่าเกลียดหน่อย
อ่ะได้ไหมเดี๋ยวพี่เปลี่ยนกลับเป็น n ก่อนงงไหมเมื่อกี้เราดิฟตอนขั้นที่เราเช็คไอ้นี่แล้วไงไอ้ลำดับลดเพิ่มทันไหมตรงนี้มีใครไม่ทันไหมครับงั้นพี่ต่อเลยนะเราดิฟเสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรต่อแทนค่าเลยไหมมันยังแบบเป็นก้อนเบลเลอร์อยู่เลยจัดรูปก่อนก็จะกลายเป็นลิมิต n สู่อินฟินิตี้2รูท2nกำลัง3บวก1หารด้วยเอ้ยตรงนี้ตัดกันได้เนาะตรงนี้ตัดได้เหลือ3เพราะว่าข้างล่างนี้ก็ลบ2ออกไปเลยเหลือเป็น3nกำลัง2ยังไงต่อตรงนี้พี่มีทางเลือกให้2ทางแทนค่าหรือจัดรูปจัดยังไงดีจัดรูปหืมยังไม่ถูกยกกำลัง2ตัวไหนอะคุณสั่งยุกเหรอไม่ถูกครับถ้าครูสั่งยุกแล้วเราจะเปลี่ยนตัวไหนเป็นบวกกับเป็นลบอะมันเป็นรูทบนรูทล่างมันก็ติดรูทอยู่ดีสิแทนตี้เข้าไปมันก็เป็นตี้กับตี้เหมือนเดิมอะก็มาสองหมดเลยแล้วก็ใส่รูทก็ติดรูทก่อนนะเราลองเปลี่ยนตอนเนี้ยข้างบนติดรูทข้างล่างไม่ติดถูกไหมข้างล่างคือติดรูทเนี่ยมันแปลว่าอะไรก็มัน1/2ถูกไหมที่พวกเราบอกมาไม่ได้ผิดแต่ถ้าเราลองมองดีๆมันเหมือนเอาแต่ละอย่างอะมาประกอบกันพี่จะไม่กำลังสองทั้งหมดแต่พี่ก็จะไม่ได้ใส่รูททั้งหมดสิ่งที่พี่จะทำก็คือพี่จะกำลังสองและใส่รูทแค่ด้านล่างลิมิต n สู่อินฟินิตี้ถ้าพี่ใส่รูทข้างล่างแปลว่ามันก็เป็นล่างที่2เหมือนกันหมดแล้วใช่ไหมพี่ก็รวมเลยเป็นรูทข้างบนเหมือนเดิมเนาะ2n กำลัง3บวก1ข้างล่างกำลัง2ได้อะไรครับหืมข้างล่างกำลัง2ได้เลยนะ3เหรอ6เหรอ9มาครบแล้วนะ9n กำลัง4มีค่าเท่าเดิมกับเมื่อกี้ไหมเท่าไหมทำอะไรต่อแทนค่าเลยไหมแทนค่าเลยคิดว่าได้จะได้อะไรมันก็ตี้สุดตี้ปะฮะใช่เหรอข้างบนก็มี n ข้างล่างก็มี n นะจัดรูปก่อนดิจัดรูปก่อนเราต้องให้เห็นภาพชัดว่ามันได้จริงๆใช้ความรู้ที่เราเคยเรียนมาสินี่แยกเป็นส่วนย่อยถ้าหาร n กำลัง3แปลว่าอะไรแปลว่า1ก็ต้องหารด้วยถูกไหมมันก็ติดอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเอาทุกตัวมาหารกันเรามีหลายวิธีในการทำคณิตศาสตร์เช่นการทำเศษส่วนย่อยการแยกหารหรือการรวมเศษสิ่งที่พี่อยากให้พวกเราคิดก็คือเราไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดเพราะว่าการที่บางครั้งเราทำเนี่ยจำข้อแรกได้ไหมเมื่อกี้เราทำไปมันติดไหมทำละเอียดเลยถูกไหมสุดท้ายตอนจบติดแก้ไม่ออกสิ่งที่เราต้องทำคือการค่อยๆตัดส่วนที่มันตัดได้ออกฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็นลิมิต n ถึงตี้รูท2n กำลัง3ส่วน 9n กำลัง4บวก1ส่วน 9n กำลัง4ทีเนี้ยเราจะเห็นภาพประชันแล้วว่าเป็นอย่างที่เราบอกว่ามันเป็นอะไรเป็น1ส่วนตี้ถูกไหมฉะนั้นแทนค่าปุ๊บได้เป็น1ส่วนตี้ก็คือ0ถูกไหม
ถูกไหมเพราะอันนี้ตัดกันเนาะไม่ตัวนี้มีใครงงไหมแต่ว่าการที่เราหาร n กำลังสามทุกพจน์เนี่ยไม่ใช่ว่ามันผิดนะทำได้เหมือนกันทำได้เหมือนกันโอเคนะไม่ได้ผิดนะมันคือคล้ายๆวิธีเดียวกัน แต่พี่อยากให้เราลองใช้กระบวนการที่เราเคยเรียนมาด้วยแล้วโอเคนะได้ศูนย์แปลว่าอะไรได้ศูนย์แปลว่าอะไรอะไรรู้เข้าอะไรรู้เข้าลำดับรู้เข้าเราสรุปได้แล้วว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้างเป็นลำดับลดเป็นลำดับรู้เข้าฉะนั้นสรุปแรกที่เราทำได้ก็คือ ข้อนี้เป็นอนุกรมรู้เข้าสังเกตดีๆนะไม่เหมือนกันนะลำดับกับอนุกรมที่เราทำเมื่อกี้2 ขั้นแรกคือเราทำเปรียบเสมือนว่ามันเป็นลำดับแต่เราได้คำตอบมาผลสรุปของเราคืออนุกรมจบเลยไหมข้อนี้จบยังทำอะไรต่อคำถามคือรู้เข้าแบบใดรู้เข้าแบบใดมีกี่แบบรู้เข้าเนี่ยมีอะไรบ้างครับเราใช้คำว่าสมบูรณ์รู้เข้าสมบูรณ์สมบูรณ์มันก็พี่ก็ไม่รู้อ่ะแต่พี่ก็เห็นหนังสือทุกเล่มมันก็เขียนสมบูรณ์นะพี่ก็ไม่เข้าใจว่ามันต่างกันยังไงแต่ก็สมบูรณ์ไปแล้วกันใช้อะไรเช็คเราใช้อะไรในการเช็คว่ามันเป็นรู้เข้าสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ใช่เหรอเมื่อกี้เราเช็คแบบลำดับถูกไหมตอนเนี้ยสิ่งที่เราต้องทำคือการเช็คแบบอนุกรมการเช็คอนุกรมมีกี่วิธีครับ5 วิธีเราอยากใช้วิธีไหนกันข้อนี้คิดว่ามันต้องใช้อะไรคิดว่าต้องใช้อะไรข้อนี้วิธีสังเกตเรากลับไปดูก่อนข้างบนตอนเราเช็คลำดับลดเราใช้กำหนดเป็นฟังก์ชัน effect ถูกไหมงั้นเราก็ลองเอามาใช้ในการอินทิเกรตดูปล่อยพวกเราอินทิเกรตเองดีไหมทำไมอ่ะไม่ดีเหรอหรือว่ามีใครอยากเสริมวิธีอื่นไหมอ่ะงั้นเพื่อนบอกอินทิเกรตเอาอินทิเกรตเนาะเอาอยากหรืออยากได้วิธีอื่นอยากได้วิธีไหนอยากได้วิธีไหนอยากได้อะไรครับอยากได้วิธีอะไรอนุกรมพีมันอนุกรมพียังไงนี่ข้อนี้ไม่พีนะข้อเนี้ยเอามันมี5 วิธีให้เลือกเนี่ยเอาวิธีไหนอยากได้วิธีไหนกันมันควรจะคำตอบเหมือนกันทุกวิธีไหนมีใครอยากเสนอวิธีไหมครับปรึกษากันอยากใช้วิธีไหนโดยส่วนเขาเรียกว่าอะไรวิธีอะไรเรโชเทสอัตราส่วนวิธีการเช็คอัตราส่วนคือการเทสของลำดับลดวิธีการเทสอนุกรมเราใช้คำว่า ratio test มันก็คืออัตราส่วนเหมือนกันนั่นแหละเป็นปัญหาด้านภาษาไทยพี่ไม่สามารถเข้าถึงได้พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันก็คืออัตราส่วนนั่นแหละโอเคแปลว่าเราใช้ ratio เนาะอ่ะพี่เชื่อเพื่อนเรานะเราใช้ ratio an เดี๋ยวมันต้องลิมิตก่อนเนาะลิมิต n ถึงตี้ของ an บวก1หาร an ลิมิต n ถึงตี้ an บวก1ไม่ยากเนาะเห็น n เปลี่ยนเป็น n บวก1แล้วใส่วงเล็บครอบ n บวก1หารด้วยรูท2วงเล็บ n บวก1กำลัง3บวกด้วย1
ทั้งหมดหารด้วย n ส่วนรูท2nกำลัง3บวกด้วย1ทำไงต่อ เงื่อนไขของ ratio test คืออะไรบ้างหืมมากกว่า1รู้ออก น้อยกว่า1รู้เข้าแล้วถ้าเท่ากับ1อ่ะ หาคำตอบไม่ได้อ่ะแล้วข้อเนี้ยได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ข้อนี้ จริงๆข้อนี้ไม่ได้คิดได้เสียเวลา เราสังเกตดีๆ สังเกตดีๆ มันเป็น n กับ n บวก1ถูกไหม อันดับแรก เราลองทำทีละตัวที่มันดูง่ายๆก่อนอ่ะพี่ก็กระจายไปเลยนะเศษส่วนลิมิต n ถึงตี้ n บวก1หาร n ถูกไหมคูณกับด้านล่างตบขึ้นมาข้างบนก็เป็นรูท2nกำลัง3บวก1หารด้วย 2n บวก1ทั้งหมดกำลัง3บวกด้วย1ได้เท่าไหร่ได้อะไรครับ น้อยกว่า1มากกว่า1หรือเท่ากับ1ทำไมถึงน้อยกว่า1แต่ตัวนี้มันก็ข้างบนมันมากกว่านะ ตัวนี้มัน1กว่าปะแต่ตัวเนี้ย0จุดกว่าถูกปะจริงเปล่าข้อนี้เท่ากับ1สรุปไม่ได้ เอางี้ถ้าต่อให้เราไม่รู้ว่ามันเท่ากับ1เราลองมามองอย่างนี้ตามที่พี่บอกโอ้อันนี้ก็1กว่า0กว่า1.9คูณ0.9ได้เท่าไหร่มันก็มากกว่า1ถูกปะแล้วถ้า1.1คูณ0.0001อ่ะน้อยกว่า1ปะสรุปได้ไหมเราไม่รู้ค่าที่แท้จริงของมันถูกไหมสรุปไม่ได้ ถ้าเจอแบบเนี้ยสรุปไม่ได้เนี่ย เรามี2 วิธีให้กลับไปหาสุดที่รักของเรา comparison test กับ limit compare อยากใช้วิธีไหนกัน คือถ้ามาถึงขั้นเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น root test ratio test critical test มันจะต้องกลับไปหา2 วิธีแรกเสมอ มันจะออกมาเป็นแบบเดียวกันเลยคือสรุปไม่ได้อยากใช้อะไรครับ อยากใช้อะไรอยากใช้อะไรเอางี้เริ่มไม่ได้ไม่เป็นไร หา bn ให้ได้ก่อน มันต้องหาอยู่แล้วถูกไหมอ่ะเป็นไหมก่อนสักอย่างcompare กำหนด bn bn เป็นเท่าไหร่ดี bn เป็นอะไรคิดหนักข้อนี้มันติดรูทด้วยถูกไหมหลักการเดิม ไม่ต้องคิดอะไรมาก ข้างบนกำลังอะไรสูงสุดกำลังก็คือ n ถูกไหมข้างล่างหืมอ๋อกำลัง3/2พี่ดีนว่า3/2คูณสักอย่าง ตัวนี้ใช่ไหมได้อะไรตัวเนี้ยมันคือ1/√nปะถูกไหมเพราะตัวนี้ได้ n คูณ √n ถูกไหม n ตัด n เหลือ1/√n ตัวเนี้ยรู้เข้ารู้ออกมันคืออนุกรมอะไรครับ พี่มีช้อยให้ระหว่างอนุกรม p กับอนุกรมเลขคณิต
อนุกรม P เงื่อนไขของมัน ข้อนี้ P มันเป็น1/2เป็นรู้อะไรรู้อะไรครับอ้าวรู้เขารู้ออกสักรู้เร็วฝั่งนี้รู้ออกฝั่งนู้นออกนะรู้ออกครับผมข้อนี้เป็นรู้ออกแล้วแล้วเราเลือกได้ยังสรุปเราจะใช้เป็นอะไรคำถามคือเรารู้ว่ามันรู้ออกก็ถูกปะเราใช้วิธีไหนก็ได้ อยากใช้ตัวไหนก็ได้ คือเราสังเกตเห็นอ่าจริงๆมันก็ได้ทั้งสองวิธีว่าเราอยากใช้ limit compare หรือ compare ก็ได้ แต่ถ้ามาขนาดนี้แล้วคือมันเห็นชัดๆแล้วว่า a bn ของเรากับ an ของเราเนี่ยอะไรมากกว่าan เท่ากับ n หารรูท2n กำลัง3บวก1 bn คือ1ส่วนรูท n ถูกปะอะไรมากกว่า an มากกว่าถูกปะ an มากกว่าเท่ากับ bn ตัวที่น้อยกว่ารู้ออกถูกไหมเดี๋ยวพี่ขอแขกคำนี้ให้หนึ่งพี่เขียน bn เท่ากับ1ส่วนรูท n แล้วรู้ออกตรงเนี้ยพี่ไม่ได้หมายถึงว่าตัว bn มันรู้ออกนะพี่หมายถึงว่ามันซิกมา bn เนี่ยรู้ออกอนุกรมมันคืออนุกรม p ถูกไหมตามที่เราบอกอนุกรมต้องมีซิกมาคือถ้ามันเป็นลำดับของตัว bn เฉยๆเนี่ยมันจะเป็นลำดับรู้เข้าแต่ถ้ามันอยู่ในรูปของอนุกรมมันคืออนุกรมรู้ออกก็คือซิกมา bn โอเคไหมงงไหมก็คือลำดับให้เรานึกภาพว่ามันยังไม่ได้บวกกันมันเป็นแบบ1 2 3อันนี้คือเพิ่มถูกไหมแต่ถ้าลดคืออะไร199 98ไปเรื่อยๆถูกไหมไอ้ที่พี่บอกว่าอนุกรมเนี่ยคือมันเอามาค่อยๆมาบวกกันทีละตัวก็คือลำดับลดจากเมื่อกี้คือ100 99 98 97ไปเรื่อยๆถูกไหมอนุกรมคือ100 บวก 99 บวก 98 บวก 97 บวก 96เห็นไหมว่ามันต่างกันแต่ข้ามถ้ามันเป็นอนุกรมลูกเข้าเนี่ยข้ามมันจะไปหยุดที่ค่าหนึ่งเสมอแต่ถ้าลูกออกข้ามก็จะบวกอะไรก็จะเพิ่มมาเรื่อยๆเลยงงไหมตอนเนี้ยความหมายของเราคือเรากำหนด bn ในรูปของลำดับแต่เราเอามาเช็คว่ามันเป็นอนุกรมอะไรเพราะตอนนี้เราไอ้5 วิธีนี้คือวิธีเช็คของอะไรครับวิธีเช็คอะไรเช็คอนุกรมไอ้ bn ที่เรากำหนดออกมาเป็นลำดับก็จริงแต่เราต้องมองย้อนกลับไปในรูปของอนุกรมว่ามันเป็นอนุกรมลู่ออกซึ่งถ้าเราเอาไปเช็คลำดับเนี่ยข้อนี้จะเป็นลำดับ bn เนี่ยจะเป็นลำดับลู่เข้าแต่ถ้าไปเช็คอนุกรมมันคืออนุกรม p ถูกไหมเป็นอนุกรมลู่ออกเห็นความต่างไหมงงไหมงงตรงไหนครับจริงๆเนี่ยถ้าสิ่งที่พี่พูดเมื่อกี้เข้าใจจริงๆอนุกรมไม่มีอะไรละทุกเรื่องของอนุกรมมาใช้หลักการแค่นี้เลยก็คือเราสังเกตอธิบายยังไงดีอ่าก็ไม่ใช่อย่างนั้นไม่เชิงเป็นอย่างที่พูดคือที่พี่หมายถึงที่เพื่อนเรางงก็คือคำว่าลำดับกับอนุกรมคือ BN ที่พี่เขียนเนี่ยตัวเนี้ย BN มันเป็นลำดับหรืออนุลำอันลำเอ้ย BN ตัวเนี้ยเป็นลำดับหรืออนุกรมเป็นลำดับแต่การที่เราจะเอามาใช้ใน comparison test เนี่ยมันต้องใช้เป็นอนุกรมหรือเป็นลำดับอนุกรมถูกไหมถ้าเราเอาตัวเนี้ยไปเช็คในรูปของลำดับ BN ตัวเนี้ยจะกลายเป็นลำดับรูเข้าแต่ถ้าเราไปเช็คเป็นอนุกรมก็คือซิกมา BN มันคืออนุกรม P ถูกไหมมันคืออนุกรมรูออกนี่คือความต่างของคำว่าลำดับและอนุกรมเหมือนตอนที่เราทำไปเนี่ยข้างบนเนี่ยเห็นไหมลำดับลดลำดับเพิ่มลิมิตเนี่ยอันนี้คือวิธีเช็คของลำดับถ้าเราเอาสองขั้นเนี้ยมาเช็คตัว BN ตัวเมื่อกี้มันจะได้ผลว่าไอ้ BN ตัวเนี้ยเป็นลำดับรูเข้าแต่ถ้าเรามาเช็คในรูปของอนุกรม P เนี่ยมันคืออนุกรมรูออกงงไหมไม่งงนะ
ฉะนั้นเวลาเราเขียนเราไม่เขียนว่า bn ลู่ออกให้เราเขียนว่าอนุกรมก็คือซิกมา bn เนี่ยลู่ออกเพราะเงื่อนไขของการใช้ comparison test ไม่ใช่ an น้อยกว่า bn หรือ an มากกว่า bn มันคือซิกมาของแต่ละตัวฉะนั้นเราสรุปเมื่อกี้จะสรุปได้นะว่า an ใหญ่กว่า bn ถ้ามันใหญ่กว่าซิกมาเนี้ยมีแนวโน้มเหมือนกันก็คือซิกมา an ก็จะใหญ่กว่าซิกมา bn ซิกมา bn ลู่ออกซิกมา an ก็จะต้องลู่ออกให้เราคิดสภาพว่า an เนี่ยตัวใหญ่ถูกไหม bn ตัวเล็กอยู่ข้างในตัว a ถ้าข้างในมันเสียถือว่าทั้งหมดเสียไหมเฮ้ยเสียถูกไหมแต่ว่าถ้าทั้งหมดเสียจำเป็นไหมว่าข้างในจะต้องเสียทั้งหมดไม่จำเป็นถูกไหมฉะนั้นอันเนี้ยความหมายของมันคือตัวเล็กอ่ะมันลู่ออกแล้วอ่ะเพราะว่ามันไม่สม่ำเสมอถูกไหมมันจะมีแบบอารมณ์แบบเหมือนมีลูกขึ้นมาแปลว่าตัวเล็กลู่ออกแปลว่าทั้งหมดก็ต้องลู่ออกดังนั้นซิกมา an ลู่ออกฉะนั้นข้อนี้เป็นลู่เข้าแบบมีเงื่อนไขลู่เข้าแบบมีเงื่อนไขมาตรงนี้มีใครงงไหมครับจริงๆเราเขียนเอาโจทย์มาเขียนก็ได้นะเอาโจทย์มาเขียนดีกว่าเดี๋ยวให้พวกเราจดก่อนครับผมรูทเอ็นตรงไหนเอ่ยตัวเนี้ยนะเอ็นอ่ะพี่เขียนตัวแยกอ่ะรูทเอ็นกำลังสามถูกไหมรูทคือกำลังอะไรแปลว่ามันคือเอ็นกำลังสามส่วนสองป่ะข้างบนมันคือเอ็นกำลังหนึ่งถูกไหมหารกันเอากำลังมาลบกันก็จะกลายเป็น n กำลังหนึ่งลบสามส่วนสองเป็น n กำลังลบหนึ่งส่วนสองกำลังติดลบตกไปอยู่ด้านล่างเป็นหนึ่งส่วน n กำลังหนึ่งส่วนสองมันคือหนึ่งส่วนรูท n แค่นี้อย่าไปคิดเยอะจริงๆพวกเราคิดเยอะไปไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะขนาดนั้นมันมันไม่ได้หลอกอะไรคณิตศาสตร์คือหลักการถ้าคนแต่งไม่ตั้งใจหลอกมันก็ไม่ได้หลอกกันอยู่แล้วนะเหมือนพี่อะพี่ไม่เคยหลอกพวกเราพี่เนี่ยพูดแต่ความจริงเสมอเป็นเด็กดีเอ้ยทำไมยิ้มงั้นนะอ่ะเดี๋ยวข้อต่อไปพี่ให้พวกเราทำเอง10 นาทีพอไหมรู้เปล่าว่าเราผ่านกันมา1 ชั่วโมงแล้วอะงั้นพี่ดีไว้ให้เป็นการบ้านแล้วกันโอเคจบเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวพี่เขียนไว้ให้เป็นการบ้านอะไรโฮมเวิร์กลองกลับไปทำดูบางข้อ ChatGPT หรือว่า AI อาจจะแก้ไม่ออกไม่ต้องตกใจนะครับบางข้อมันแก้ได้แต่มันจะใช้ความรู้เกินคำว่าแคลคูลัส2อาจจะเป็นความรู้ปอโทก็มีแต่จริงๆมันก็ใช้ความรู้พื้นฐานได้หมดแหละโอเคอันนี้ข้อแรกข้อนี้ที่ใบให้ว่าใช้โลปิตานมีใช้โลปิตานด้วยใช้หลายรอบอยู่ประมาณ2-3 รอบอะโอเคพี่ให้เพิ่มอีกข้อซิกมาอินฟินิตี้ n เท่ากับ2ข้อนี้พี่เริ่มที่ n เท่ากับ2ของ-1 กำลัง n
root n dot ln n ก็คูณ ln n ข้อนี้คำใบ้ของพี่คือคิดนะ ln x น้อยกว่า root x เอาอีกสักข้อไหมสองข้อพอนะเรื่องนี้อ่ะสองข้อนี้พี่ให้เป็นการบ้าน ซ้ายไหนเอ่ย อันเนี้ยนะ ตัวไหนตัวนี้เหรอ อันเนี้ยนะ-9ครับ โอเค งั้น ใครจดเสร็จแล้ว เรากลับมาเจอกันอีกทีตอน6:37พัก5 นาที มันก็ปัดให้แล้ว ปัดให้ตั้งครึ่งนาทีเนี่ย โอเคครับ อีก5 นาทีครึ่งมาเจอกันครับ จะถาม ถามว่า ไม่ไปกิน หืม ไปกินไปยังวงเหรอ แป๊บนึง
โอเค ตอนนี้37แล้ว สมาชิกเราอาจจะยังไม่กลับมา แต่ไม่เป็นไร เราลุยกันเลยดีกว่าโหดร้ายไหม ไม่ พี่ออกกระใจดีให้พักตั้ง5 นาที โหดร้ายมากครับ ไม่จริง ผมออกกระใจดี ไม่มีใครใจดีเท่าผมแล้ว ใช่ไหมครับเด็กๆเอาทำไมอย่างเงี้ยอ้าวคุณบิ๊ก ไม่ดีเลยนะว้ายตกใจหมด โอเค เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเปิดไมค์หรือยัง ถ้าเรายังไม่เปิดไมค์เราอาจจะบันเทิงกันได้ โอเค เช็คหน้าจอ แชร์อยู่ ไมค์เปิดอยู่ บันทึกยังอัดอยู่ โอเค เราไปกันต่อเนาะ อุ๊ยไม่โอเค ขึ้นละ หัวข้อต่อไป อนุกรมกำลังจำคำถามตอนแรกที่พี่ถามไว้ได้ไหมว่าอนุกรมสลับกับอนุกรมกำลังต่างกันตรงไหนคำถามแรกเลยที่พี่ถามจำได้ไหมต่างกันตรงไหนครับเอางี้พี่จะเขียนโจทย์ข้อแรกให้ก่อน แล้วเราลองดูว่ามันมีอะไรที่มันต่างจากอนุกรมสลับบ้าง จริงๆมันเป็นอะไรที่สังเกตเห็นง่ายๆลองดูดีนะข้อ 1นะซิกมาอินฟินิตี้ n เท่ากับ1 10 กำลัง n x กำลัง n หาร n กำลัง 3ข้อเนี้ยเป็นอนุกรมกำลังพี่บอกเฉลยเลยมันคืออนุกรมกำลังคำถามคือทำไมถึงเป็นอนุกรมกำลัง ยังไม่ทั้งหมดยังไม่ใช่คำตอบที่ถูก เกือบแล้วนิดนึงติดอยู่นิดนึงนั่นแหละตรงนั้นแหละ จริงๆคำตอบมันง่ายๆเลยคือมันมีตัวแปร x เหตุผลของมันคือตัว x มันคือตัวแปรเมื่อกี้มันคือการลู่เข้าลู่ออกตรงๆเลยถูกไหมของอนุกรมสลับ คือมันเป็นเท่านำสำเร็จรูปมาแล้วอะแต่พอมันมีค่า x อะแปลว่าอะไร แปลว่ามันสามารถมีตัวแปรอื่นที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงค่าของมันได้ถูกไหมมันเลยเป็นอนุกรมกำลัง ตัวนี้ค่อนข้างจะสนุกไม่จริงไม่สนุกเลย ยาก มันก็ยากทั้งหมดแหละใช่ไหมไม่จริงพี่พูดเป็นงั้นแหละจริงพี่เป็นคนโกหกที่จริงๆมันง่ายมาก โอเคเดี๋ยวตอนนี้10โอเค มาดูวิธีทำกำหนดอะไรก่อนครับ ข้อนี้ ถ้าเป็นอนุกรมกำลังเราจะใช้เป็น u ตัว u กำหนด un un คืออะไรครับเท่าไหร่นะดังๆเลย ยังไม่ถูกครับ10 กำลัง n ส่วน n กำลังยังไม่ถูกครับมันง่ายกว่านั้นอีกมันง่ายกว่านั้นอีกมันคือตัวนี้เนี่ยคือ un ทั้งก้อนเลย10 กำลัง n คูณ x กำลัง n ส่วนด้วย n กำลัง 3เนี่ยคือ un มันก็คล้ายๆกันแหละมันเพราะว่ามันก็แค่เปลี่ยนจากสลับเป็นกำลังส่วนใหญ่รูปมันจะคล้ายๆของเดิมอยู่โอเคเนาะเสร็จปุ๊บมาขั้นที่ 1ขั้นที่ 1เขาคือการลิมิตมันคือ ratio test เลยแหละ ลิมิต n ถึง infinity ของ un บวก 1 ส่วน un มันคือการเช็ค ratio test ก็คือมันคล้ายๆเช็คในรูปของอนุกรมโอเคเนาะเพื่ออะไรตอนนี้เราต้องการหาว่ามันลู่เข้าถูกไหมพอมันมี x เนี่ยถ้าค่า x เราเปลี่ยนอนุกรมเราก็สามารถเปลี่ยนได้จากลู่เข้าเป็นลู่ออกหรือลู่ออกเป็นลู่เข้าได้ถูกไหมคำถามคือช่วงไหนที่มันลู่เข้าเราต้องการช่วงนั้นแหละฉะนั้นเราสามารถเช็คอนุกรมได้เลยเพราะว่าเรามีตัวแปร x แล้วเราไม่จำเป็นต้องเช็คว่ามันลดหรือมันเพิ่มมันขึ้นกับค่า x ของเราแล้วถูกไหมนั่นแหละข้อนี้
ก็จะเป็น เดี๋ยวพี่เลื่อนลงมาหน่อย ลิมิต n ถึง infinity un บวก 1ก็จะเป็น10เห็น n เป็นวงเล็บ n บวก 1โอ้ใจเย็นหนุ่มใจเย็นคูณกับ x ยกกำลังวงเล็บ n บวก 1หารด้วยวงเล็บ n บวก 1กำลัง 3หารด้วย10กำลัง n คูณ x กำลัง n หารด้วย n กำลัง 3อ่ะจัดรูปให้หน่อยตรงนี้ ได้อะไรครับตรงนี้เร็วจัดรูปเร็วเหลืออะไรครับข้อนี้เหมือนพี่ทีเอ3 คนจะเป็นคนอาสาตอบนะครับผมแล้วครับพี่ทีเอตอนนี้พี่ทีเอควักมือถือแล้วครับผมพี่ทีเอเตรียมพร้อมตอบครับฉะนั้นพี่ทีเอตอบว่าอะไรครับเอาแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งโอเคแล้วเรามาดูนะครับระหว่างพี่ทีเอกับน้องๆใจเย็นครับทีเอใจเย็นครับอย่าพึ่งครับได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวช้าๆเอาใหม่พี่ฟังเพลินแป๊บนะพี่ขอคิดลิมิตก่อนn สูตรตี้แอบสูตรได้อะไรครับ n กำลัง 3ส่วน n บวก 1กำลัง 3คูณกับ10กำลัง n บวก 1คูณกับ x กำลัง n บวก 1ส่วน10กำลัง n คูณกับ x กำลัง n มันยังจัดได้อีกเอาต่ออีกอ่ะ10 x กำลัง n 10x คูณ n กำลัง 3แค่นี้เหรอส่วนด้วย n บวก 1ทั้งหมดกำลัง 3ถูกต้องครับ ยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งโอ้โหทำไมขนมเต็มโต๊ะกว่าเดิมโอเคทำยังไงต่อ เราสังเกตข้อนี้มันเป็นลิมิตของ n ถึง infinity ถูกไหมอะไรเนี่ยคุณบิ๊กโอเค มันเป็นลิมิตของ n ถูกไหมพอมันเป็น n ปุ๊บ x ใช่ n ไหมไม่ใช่เราสามารถดึงออกมันออกมาข้างหน้าลิมิตได้ แต่เวลาดึงมันติด absolute อยู่ถูกปะเอา absolute มาด้วย10 absolute x ลิมิต n ถึง infinity ของ n กำลัง 3ส่วน n บวก 1ทั้งหมดกำลัง 3ลิมิตตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับไหนพี่ทีเอไปยื่นมาหาสักคนปะลิมิตตัวนี้ตอบว่าอะไรครับลิมิตตัวนี้ครับตอบว่าอะไรครับผมเร็วครับกำลังเท่ากันถูกไหมกำลัง 3ลิมิต n ถึงตี้ตอบเป็นเอ้าไม่ถูกครับไม่ใช่ตีครับไม่ใช่ตีครับตอบได้เท่าไหร่ครับถูกต้องครับผมปรบมือครับโอ้โหพี่ไม่ตัดออกนะตอนที่ตอบว่าตี้โอเคตอนนี้ก็จะได้เป็น1แปลว่าตัวนี้ก็ได้เป็น10 absolute x ถูกไหมถูกไหมคำถามคือทำอะไรต่อกำหนดรัศมี จริงเปล่า ข้อเนี้ย
เช็คดีๆเขาบอกว่าอะไร ตัวนี้ตัวโลถูกไหมใช่ตัวโลเขาเรียกตัวโลเนาะไอตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ใช่เหรอ10โลมากกว่า10สรุปได้ว่าข้อนี้เป็นอนุกรมลูกออกครับงงเงื่อนไขของการอนุกรมกำลัง ตัวโลจะมีอยู่3แบบ ถ้าโลมันมากกว่าก็ไปอนุกรมลูกออกได้เลย โลมากกว่า1ถูกไหมไปอนุกรมลูกออกครับ สรุปได้ทันทีเลย เดี๋ยวใจเย็นแค่เปิดน้ำทำไมหน้าดูน่ากลัวจังเลยอื้อหือพี่เปิดไมค์แล้วก็อัดเสียงดูนะ แล้วก็ iPad พี่ใหม่ลำโพงก็พี่อาจจะดีหน่อยนิดนึง ข้อเนี้ยจบแล้ว ข้อเนี้ยมีแค่นี้เลย แต่กรณีที่เราต้องหาว่ามันรัศมีลูกเข้าเท่าไหร่เนี่ย เมื่อโลของเราเนี่ย มันน้อยกว่า1แต่ไม่ใช่0ฮะถ้าเท่ากับ1ใช้ได้อยู่ หารัศมีได้ เราแค่ไม่เอามากกว่า1แต่ถ้าถามว่าเท่ากับ1ได้ไหมคำตอบคือได้รัศมีจะเป็น1พอดีโอเคเนาะทันไหมไม่ผิดรัศมีไม่ใช่1คือตัวเนี้ย x ตัวนี้ถ้าสมมติพี่บอกว่ามันน้อยกว่า1ถูกปะเพราะมันคือ1/10ถูกปะตัวเนี้ยไม่ได้โลไม่ได้ตัวนี้นี่คือไม่ได้โอเคเนาะงงไหมข้อนี้มีใครสงสัยอะไรไหมครับงั้นพี่ไปข้อต่อไปเลยนะอ่ะข้อ2อันนี้ เดี๋ยวพี่ขอเลิกก่อน พี่มีช้อยให้เราสองอันระหว่างข้อ2กับข้อ3ที่พี่เตรียมไว้เราอยากทำข้อไหน ข้อ3นี่คือทำเองนะเดี๋ยวพี่จะปล่อยให้ทำเองกับข้อที่พี่ให้เฉลยให้พี่เฉลยข้อไหน ให้พี่เฉลยข้อไหน2หรือ3เอา2นะพี่เฉลยข้อ2นะแล้วเดี๋ยวพี่ให้โจทย์พวกเราข้อ3ทำเองนะโอเคมาดูโจทย์ข้อ2ซิกมา n เท่ากับ1ถึงตีของ-5กำลังลบ n x ลบ10กำลัง n หารด้วย 2n บวก1นี่คือโจทย์ข้อนี้ทำอะไรก่อนอันดับแรกกำหนด un un เท่ากับอะไรครับ-5กำลังลบ n x ลบ10กำลัง n หารด้วย 2n บวก1มันดูผสมกันถูกไหมทั้งสลับและกำลังผสมกันเลยถูกปะไม่ต้องตกใจไปขั้นต่อไปเดี๋ยวเราก็ใส่ absolute แล้วโอเคขั้นต่อไป limit absolute เนาะทำ ratio test limit n ถึงตี้ un บวก1ส่วน un ค่อยๆแทนค่าไปทีละตัวเหมือนเดิม ลิมิต n ถึงตี้อาจจะต้องตัวใหญ่หน่อยละ
น่าจะพอแหละลบห้ากำลัง n บวกหนึ่ง x ลบสิบกำลัง n บวกหนึ่งหารสองวงเล็บ n บวกหนึ่งบวกหนึ่งหารด้วย un เนาะลบห้ากำลังเดี๋ยวนะ อันนี้ลบ n ถูกไหมแล้วก็เป็นลบ n x ลบสิบกำลัง n หารสอง n บวกหนึ่งวิธีสังเกต พี่มีทริคในการตัดให้เอาไหม หรือว่าอยากทำตรงๆเอาทริคไหม เอาทริคไหม วิธีสังเกตพี่ก็คือพี่จะนึกในใจไว้ว่า ไอ้กำลังบวกกันเนี่ยมันสามารถแยกออกได้เป็น2ตัว อย่างเช่นตัวเนี้ยพี่จะแยกได้เป็น x ลบสิบกำลัง n คูณกับ x ลบสิบถูกไหมพี่สังเกตพี่เอาตัวนี้ตัดในใจได้เลยแปลว่าไอ้ตัวเนี้ยพี่ตัดไปเพราะว่าเหมือนพี่ตัดตัวนี้ออกไปที่มันกำลัง n มันจะเหลือแค่ลบห้ากำลังลบหนึ่งแปลว่าตัวนี้พี่ตัดไปปุ๊บตัวนี้ก็เป็นเสมือน n มันหายไปแปลว่าเหลือแค่อะไรลิมิต n ถึงตี้ลบห้ากำลังลบหนึ่งคูณกับ x ลบสิบกำลังหนึ่งเนาะหารด้วย 2n บวก3พี่กระจายเลยเนาะทั้งหมดหารด้วย1ส่วน 2n บวก1ตัวนี้พจน์ที่ติด x เราก็ย้ายไปไว้ข้างนอกได้เลย กับตัวนี้ที่เป็นตัวเลขเฉยๆลบ5กำลังลบ1มันคือลบ1ส่วน5เนาะก็จะเป็นมันแอบสูตอยู่แปลว่าลบมีผลไหมก็ลบตัดทิ้งได้เลย ก็จะเป็นแค่1ส่วน5ของ x ลบ10ลิมิต n ถึงตี้ของ 2n บวก1ส่วนด้วย 2n บวก3ก้อนนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย1ครับผมโอ้โหเก่งมากเสียงมีอายุกระทบหลายคนนะครับคำว่าเสียงมีอายุเนี่ย เพราะว่าข้อนี้ก็จะเหลือแค่1ส่วน5 x ลบ10เห็นไหมว่ามัน1ส่วน5มันน้อยกว่า1ก็ถูกปะนั่นแหละอ้าวมีใครแอบดีนะพี่ในใจแน่เลยเนี่ยโอเคแปลว่าขั้นต่อไป เรามาหาช่วงของการรู้เข้า ให้ก่อนว่าพี่รู้แล้วพี่จะอธิบายพวกเรายังไงไออันเมื่อกี้ไอข้อเมื่อกี้พี่ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะจำได้ไหมว่าเรโชเทสเงื่อนไขของมันอะถ้ามันเรโชเทสเนี่ยถ้าได้ค่ามากกว่า1เป็นอนุกรมเลยมากกว่า1นะรู้ออกแล้วถ้าน้อยกว่า1อะรู้เข้าแล้วถ้าเท่ากัน1อะคำถามคือนี่คือเรโชเทสปะอารมณ์เดียวกันเลยเว้ยมันคือ10 คูณสักอย่างแล้วอะแถมเป็นแอปด้วยอะมันมีโอกาสที่มันจะมากกว่า1อยู่แล้วเว้ยไม่จริงมันก็มากกว่า1แล้วก็ตอบไปเลยว่ามันเป็นอนุกรมรู้ออกใช่พี่นั่งนึกอยู่สักพักแล้วรู้สึกพี่ก็นึกออกพี่อาจจะแก่แล้วหลงๆลืมๆหน่อยไม่ว่ากันเนาะจริงปะแน่นะ โอเค เฮ้เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไรวะ เสียงเหมือนโดนด่าว่าแก่เลย โอเคพอมาตรงนี้ปุ๊บ เรากำหนดช่วงลูกเข้าของมัน ให้มันน้อยกว่า1ถูกไหม ก็จะเป็น1ส่วน5 absolute x ลบ10น้อยกว่า1ถูกไหม ratio test น้อยกว่า1คือลูกเข้าจัดการย้ายข้างให้เรียบร้อย แปลว่าจะเป็น absolute x ลบ10น้อยกว่า5 x ลบ10จะน้อยกว่า5แล้วก็มากกว่าลบ5
สมการเนาะปลดแอบสูตรธรรมดา ย้าย10ไปบวกทั้งสองฝั่ง ก็จะเป็น5น้อยกว่า x แต่ x ก็จะน้อยกว่า15แต่ตรงนี้มีประเด็น เรายังสรุปไม่ได้ว่าตรงเนี้ยมันมากกว่าหรือมากกว่าถูกแล้วมันน้อยกว่าหรือมันน้อยกว่าเท่ากับ แล้วก็ต้องมาทำขั้นต่อไป ก็คือเช็คช่วงแต่ละช่วง เรามาเช็คช่วงที่เป็น5ก่อนเนาะเมื่อ x เป็น5 x เท่ากับ5 x เท่ากับ5เอาไปแทนในไหน ง่ายสุดเลยคือไปแทนในโจทย์ แล้วก็กลับไปแทนในโจทย์เปลี่ยน x เป็น5ก็จะเป็นอะไรจากโจทย์ซิกมา n เท่ากับ1ถึงตี้ลบ5กำลังลบ n มันคือ x ลบ10ถูกไหมเปลี่ยน x เป็น5ลบ10เหลือ5ลบ10ลบ5กำลังอะไรครับกำลัง n นะหารด้วย 2n บวก1งงไหมได้ไหมทำไงต่อ อะไรตัดกันได้ทำไมถึงตัดกันได้ มันเป็นส่วนกลับของกันและกันตัดได้ครับแปลว่ามันจะเหลือแค่ซิกมา n เท่ากับ1ถึงตี้ของ1ส่วน 2n บวก1อนุกรมรู้เข้าหรือรู้ออกข้อนี้ จริงเปล่าดีๆคิดดีๆคิดดีๆมันคล้ายๆอนุกรมเลยไหนพี่บิ๊กไปสิครับพี่บิ๊กอนุกรม p และ p เท่ากับเท่าไหร่ครับ มันมีชื่อเฉพาะของมันอยู่อะฮาร์โมนิกรู้เขารู้ออกครับรู้อะไรรู้วิ่งเออรู้อะไรครับ อะไรรู้ออกครับลำดับเรืออนุกรมรู้ออก ดังนั้นแปลว่ามันไม่เท่ากับ แปลว่าเป็นช่วงเปิดแปลว่าจากตรงนี้เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนให้ไปเป็น5แล้วก็เว้นว่างไปก่อนตรงนี้แปลว่าตรงนี้เราสรุปได้แล้วว่าไอ้ช่องตรงนี้ของเราอ่ะจะต้องเป็น5น้อยกว่า x ต่อไปก็หาฝั่งที่เป็น15พี่ให้เราลองหาฝั่งที่มันเป็น15เองดู5นาทีพอไหมหาให้พี่ซิว่ามันแทนไป15เนี่ยเป็นอนุกรมรู้เข้าหรือรู้ออกเร็วใครทำเสร็จคนแรกเดี๋ยวพี่จะปรบมือให้ฮะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพี่ให้พี่วินเนอร์มาปรบมือให้ด้วยแล้วกันถ้าเป็นลบหนึ่งที่ต่อถ้าแทนไป15มันจะเป็นลบ1เทียบก่อน เร็วอะไรนะใครคิดได้แล้วไหนยกมือได้เลยนะครับถ้าใครคิดได้แล้วแล้วพี่ทีเอเริ่มเดินแล้วครับพี่ทีเอเริ่มเดินแล้วในห้องนี้ตอนนี้มีนักเรียนประมาณ200 ล้านคนนะครับแล้วมีพี่ทีเอประมาณ20,000 คนครับ น่าดีใจเนาะ อุ้ยตกใจมากครับอาจารย์สะดุ้งเลยครับ อาจารย์เมื่อกี้ต้นกล้ามันแกล้งวินอ่ะ แอบเห็นรู้ได้ยินนะที่แค่ไม่ส่งเสียงนะ อาจารย์ดูต้นกล้ามันแกล้งอ่ะเมื่อกี้ ผมไม่ได้แกล้งอะไรเลยครับ ตอนนี้น้องๆเขากำลังเป็นศาสตราจารย์กันอยู่ครับ หรือว่าเราอยากกลับแบบย้อนวัยเขียนบนกระดานไหมแค่เอามาเดี๋ยวเอามาเขียนหน้าห้องนะครับ
งั้นเดี๋ยวพี่จะเขียนให้ก่อนว่าแทน x ไปแล้วมันได้อะไรนะถ้าแทน x เข้าไปปุ๊บมันจะเป็น-5 คูณกับ5 หาร2n บวก1ดึงตัวเลือกตัวร่วมอะไรนะเวลาตอนนี้เรากำลังอยู่บทที่2ของวันนี้ซึ่งเรามีประมาณ3บทใหญ่ไม่ต้องรีบครับทุกคนเรายังเหลือเทเลอร์และแมคคอลินรอเราอยู่ครับมีสอบอนุกรมเทเลอร์แล้วก็อนุกรมแมคคอลินด้วย แต่พวกพี่ไม่มีนะตอนของพี่อะพี่รอด แต่พี่ต้องสอบได้แทนตอนนี้เหมือนจะมีคนได้แล้วเอาละครับหรือว่าพี่เคนจะเป็นมามืดกันนะครับน้องเปรมได้แล้วใช่ไหมครับ น้องเปรมครับตอบว่าอะไรครับข้อนี้รู้เข้าหรือรู้ออกครับไม่ใช่รู้ออกครับผม ได้ง่ายครับได้ง่าย ครับดังนั้นเราได้เวลาเฉลยแล้วพี่ก็ลืมตัวครับพี่เผยเฉลยไปตรงนี้เป็นลูกเข้าครับ ก็ติดลบครับ มันเป็นอนุกรมสลับครับนะอนุกรมสลับเอางงไปอีกงงไปเพราะว่าตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นตี้ n เท่ากับ1-5กำลังลบ n ตัวเนี้ยพี่จะแยกออกมาเป็น-1กำลังลบ n คูณกับ5กำลังลบ n คูณกับ5กำลัง n หารด้วย 2n บวก1ตัวนี้ก็ตัดกันเนาะ-1กำลังลบ n มันก็คือ-1กำลัง n อยู่ดีแหละก็ตัดลบทิ้งก็จะเหลือแค่ซิกมา n เท่ากับ1ถึงตี้-1กำลัง n ส่วนด้วย 2n บวก1พอไปอนุกรมสลับปุ๊บมันก็จะมี2ขั้นที่จะเป็น2ขั้นตอนแรกถูกไหมก็คือเช็คลำดับลดกับเช็คลำดับรู้เข้าแปลว่าเรากำหนดว่าตัวเนี้ย an ของมันคือ1ส่วน 2n บวก1อันนี้ดูยังไงก็เป็นลำดับลดถูกไหมแล้วลูกเข้าไหมเป็นลำดับลูกเข้าไหมก็เช็คลิมิตถูกไหมลิมิต n ถึงตี้ของ an มีแค่ด้านล่างถูกไหมก็แทนด้านล่างไปแปลว่าเป็นด้านล่างเป็นตี้เนาะลิมิต n ถึงตี้ของ1ส่วน 2n บวก1เพราะว่าก็ได้0ถูกไหมก็เป็นลำดับลูกเข้าเราไม่ต้องในขั้นเนี้ยถ้าอยู่ในลูกของอนุกรมสลับเราไม่ต้องเช็คว่ามันเป็นลูกเข้าสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เราแค่เช็คว่ามันลูกเข้าก็พอตัวเนี้ยมันเป็นลำดับลดแล้วมันก็เป็นลำดับลูกเข้าแล้ว สรุปว่าเป็นอนุกรมลูกเข้าถูกไหมครับมีคนโดนโทรตามนะครับผมจังหวะนี้นะครับพอเป็นอนุกรมลูกเข้าปุ๊บแปลว่ามันคือช่วงปิดแปลว่าเราสรุปได้ว่าช่วงลูกเข้าของมันคือตั้งแต่5ตัวนี้ก็เป็นน้อยกว่าเท่ากับ15ดังนั้นสรุปช่วงการลูกเข้าของ x จะเป็น5ถึง15ช่วงปิดในความหมายที่พี่เขียนคืออะไรมันหมายความว่า
ถ้า x เนี่ยเป็นตั้งแต่5ไปจนถึง15เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะรู้เข้าทั้งหมด ตั้งแต่ n ตั้งแต่1ไปถึงตีเนี่ยรู้เข้าหมด แต่ถ้า n เป็นค่า x เป็นค่าอื่นปุ๊บรู้ออกทันทีอะไรงงเข้ามาตรงนี้เหรอ อันนี้คือเป็นสมาชิก ครับผมอ๋อขอเรียนเต็ม เอาแค่ข้อนี้หรือว่าทั้งหน้า เอาแค่ข้อนี้อ่ะคราวหน้าพี่จะพยายามเปลี่ยนไปใช้ไอ้เนี่ยไวบอร์ดอะแอปไอ้เนี่ยฟีเจอร์ใหม่เขาอะที่ขยายได้แบบเป็นร้อยเท่าเลย เห็นชัดไหมเห็นชัดไหม จริงๆ ถ้าจดไม่ทันไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวจบแล้วที่พี่อัดดอกไฟล์ให้ แต่ข้อนี้ยังไม่จบ ข้อนี้ยังไม่จบใจเย็น ข้อนี้ยังไม่จบ ข้อนี้ยังไม่จบ ข้อเนี้ยรัศมีการรู้เข้าเป็นเท่าไหร่ รัศมีรู้เข้าเราลืมหาหรือเปล่า รัศมีรู้เข้าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่รัศมีการรู้เข้า แล้วรู้ตรงไหนรัศมีการรู้เข้า แล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาข้างบนเลย ใช่เหรอ1/5นี่เป็นตัวโลหรือตัว r แล้วตัว r คืออะไรครับ5ครับ r คือ5ดูยังไงมันคือ ถ้าเราบอกว่าตัวนี้นี่ ตัวนี้คือตัว r แล้วศูนย์กลางการรู้เข้าล่ะ อยู่ที่ไหน จุดศูนย์กลางของการรู้เข้า ตัวเนี้ยรูปจริงๆของมันคือโล x ลบ a ถูกไหม a ตัวเนี้ยคือศูนย์กลางการรู้เข้า แปลว่าศูนย์กลางการรู้เข้าข้อนี้อยู่ที่10พี่ขอเขียนเป็นสกเนาะศูนย์กลางคือ10สังเกตรัศมี5ตรงกลางเป็น10ลบ5ได้5 10บวก5ได้15เห็นไหมว่า10อยู่ตรงกลางพอดีแล้วนี่คือคำตอบแบบสมบูรณ์แบบ ข้อต่อไปอยากเอาไปทำเองหรือไปเป็นการบ้าน อยากทำเลยหรือเป็นการบ้านทำเลยเหรอ ทีนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่เอไม่มีเฉลยนะครับคนอื่น ไม่มีเฉลยเหมือนกันนะครับ มีแค่คนติวกับอาจารย์2 คน ใช่ครับ คุณนินทาอาจารย์ไหมอาจารย์อยู่ในนี้นะครับ ขอโทษค เดี๋ รั ยว บ นะ ฮิฮิฮิ ทำเลยนะ10 นาทีพอไหม 15ได้ไหมครับ 15ได้ไหม12.5แล้วกัน12 นาทีครึ่ง 13ก็13ไป เวลาจะพอใช่ไหมคะพี่ต้นกล้า จริง พี่ ด้วย เรียกได้เลยอีกยาวไกลนะคะ หรือว่าอย่างนะงั้นเราไปการบ้านแล้วกันครับ โอเค ไม่ต้องห่วงทำเสร็จแล้วเอามาได้เฉลยกับพี่ข้อต่อข้อ แต่ว่าแรกได้ข้อเดียวนะทำเสร็จ1 ข้อไม่ได้แค่ข้อนั้นข้อเดียว ไม่ให้ข้ออื่นแถม ไม่ต้องห่วงพี่มีข้อบางข้อปรับเชนไม่อยู่ โอเค อันนี้โฮมเวิร์ก n เท่ากับ1 n x บวก4 n ส่วน2รูท n ข้อนี้คำใบ้คือ ไม่มี พูดให้รู้ไปงั้นแหละ ไม่มีหรอก ขอโทษอยากเล่น อ่ะ โอเค ถ้าเราจะเสร็จตรงนี้ ขอแสดงความยินดีด้วย ทุกคนเราจบอนุกรมสลับและอนุกรมกำลังแล้ว แต่อนุกรมมันยังไม่จบไง แล้วยังเหลืออนุกรมเทเลอร์และแมคคอรีนอยู่ เทเลอร์นี่เทเลอร์สวิฟป่ะครับ2รูท n ครับผม
ไม่เป็นไรครับน้องๆน้องๆไม่ต้องกังวลนะครับ เฉลยนี้พี่นั่งทำตอนตี 4เมื่อคืนนะครับผม เปิดประมูล แต่พี่ก็มีไฟล์นะถ้าแชร์ไปก็ของเถื่อนเลยนะ โอเคจดเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วเนาะ ไปเลยข้อต่อไป เข้าสู่สิ่งมหัศจรรย์ของโลก อนุกรมเทเลอร์และแมคคอลีน ฮะอ่ะอนุกรมคอเลตเหรอ โอเค การบ้านอนุกรมเรื่องนี้พี่อาจจะให้ไปสัก2 ข้อ หรือ3ดี ไม่เป็นไร เราลองดูก่อน อ่ะ มาดูโจทย์ข้อแรก วิธีดูว่าเดิมทีเขาต้องการเป็นอนุกรมเทเลอร์แมคคอลีนถูกไหม อนุกรมเทเลอร์แมคคอลีนเนี่ยมันคือการมองว่าฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยเป็นรูปของอนุกรม ข้อแรกพี่อยากให้พวกเราลองสังเกตดีๆ นี่คือสิ่งที่โจทย์จะให้มาเป็นอย่างแรกก็คือฟังก์ชัน fx ก่อนหน้านี้โจทย์เขาให้อะไรเรามา เขาให้อนุกรมเรามาถูกไหม ถ้าเป็นอนุกรมเทเลอร์และแมคคอลีนสิ่งที่เขาให้เรามาจะอยู่ในรูปของ fx ข้อนี้โจทย์คือ fx เท่ากับ1ส่วน1บวก x อนุกรมเทเลอร์แมคคอลีนเผื่อใครยังไม่รู้ประโยชน์ของมันคือการประมาณค่า การเปลี่ยนฟังก์ชันยากๆให้เป็นรูปที่ง่ายขึ้น มันทำได้ ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงหยอกรู้ก็เดี๋ยวเรากำลังทำนี่ไงเรากำลังทำนี่ไงใจเย็นนะอย่าเพิ่งด่าพี่ขอโทษโอเคข้อนี้ มันจะมีทั้งเทเลอร์และแมคคอลีนพี่จะทำเทเลอร์แมคคอลีนให้ดูก่อนแมคคอลีนคืออะไรอนุกรมแมคคอลีนคือรอบจุดศูนย์กลางที่เป็น A เป็น0รูปแบบของมันคือ ถ้าเป็นแมคคอลีนนะ 1.1 แล้วกันนะ 1.1 แมคคอลีนพี่ไม่รู้นะว่าภาษาไทยมันเขียนยังไงครับก็เอาว่ามันอ่านว่าแมคคอลีนแล้วกันกำหนดก็คือ a เท่ากับ0รูปแบบของมันก็คือซิกมาเอ็นเท่ากับ0ไปถึงตีนี่คือความต่างอย่างแรก เราเริ่มที่ n เป็น0ถูกนะ n เป็น0นะ f diff n ตัวนี้มันหมายความว่าเราดิฟครั้งที่ n โอเคนะ ของ a ส่วนด้วย n fact x ลบ a กำลัง n ทั้งเทเลอร์และแมคคอลีนเป็นตัวนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแมคคอลีน a จะเป็น0แปลว่ารูปของมันจะออกมาเป็นซิกมา n เท่ากับ0ถึงตี้ของ f n ดิฟ n ครั้ง0หาร n fact คูณด้วย x กำลัง n นี่คืออนุกรมแมคคอลีนจะเป็นรูปนี้เสมอย้ำว่าเสมอและตลอดไป เพราะว่าเราให้ a เป็น0อะไรมีอะไรหรือเปล่าครับพี่วินเนอร์สงสัยอะไรตรงไหนครับอ๋อเราจะเห็นยกมือครับเห็นยกมือโอเค วิธีใช้ของเรา ก่อนอันนี้เราเอาตัวที่เขาให้มาเนี่ย เราไม่ได้กระจายถูกไหมตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องกระจายมันออกมาแล้ว A เป็น0ปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำคือเราไล่ทีละพจน์วิธีทำเทเลอร์แมคคอลีนสิ่งที่เราต้องหาให้ได้คือ รูปแบบของมันแพทเทิร์นของมันว่ามันมีแพทเทิร์นเป็นยังไง ฉะนั้นก็ออกมาเลยว่าเป็นตัวแรก เริ่มตั้งแต่ n เป็น0ถูกไหมก็ n เป็น0ก็แปลว่า f diff 0ครั้งก็คือ f ธรรมดาเนาะมันคือ f 0ส่วน0 fact คูณ x กำลัง0บวกกับซิกมาคือผลบวกเนาะก็เป็นอย่างนี้ไป ต่อไปเป็นตัวที่1เนาะ
ก็เป็นดิฟหนึ่งครั้งศูนย์หารหนึ่งแฟกบวก x กำลังหนึ่งบวกแล้วก็เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆถามว่าจบเมื่อไหร่ทำไปเรื่อยเนี่ยมันถึงตี้ถูกไหมเราควรทำไปถึงเท่าไหร่แล้วพี่ถ้าพี่พอใจตัวที่สองได้ไหมคิดว่าได้ไหมมันไม่ควรสิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือมีคนมาคอมเมนต์เท่าไหร่ครับถึงเท่าไหร่ครับ 4 ครับ ทำไมถึงเป็น4ครับฮะจะว่าอย่างนั้นก็ได้ แต่มันก็มีหลายเหตุผล เช่น ถ้าเป็นตีโกน เราจะใช้4ครั้งทันทีเลย แต่ถ้าโดยทั่วไปจริงๆแล้ว จนกว่าเราจะมองว่าแพทเทิร์นมันเป็นยังไงออก บางข้ออาจจะเป็น7บางข้อแค่3ครั้งก็ออก แต่ส่วนใหญ่มันจะมากกว่าเท่ากับ3เสมอ ส่วนใหญ่นะ บางข้อมันก็เห็นชัด บางข้อเป็น10พจน์ก็ยังมองไม่ออก แต่ในครั้งนี้เราไม่ได้ยากขนาดนั้น4-5 ครั้งพอ4-5 ครั้งในกำลังดียิ่ง3 ครั้งก็ยังได้เลย ถ้าเรามองแพทเทิร์นมันออกแล้วแบบชัดๆเลย ถ้าเราเข้าใจคำว่าแนวโน้มของตัวฟังก์ชันออก เช่นเรามองแนวโน้มว่าถ้าเป็นฟังก์ชัน x กำลัง n เนี่ยเพราะมันก็โตขึ้นเรื่อยๆถูกไหมนี่คือแนวโน้มพี่อยากให้เรามองเห็นแนวโน้มของมันออกโอเคนะดิฟปุ๊บ0 x กำลัง2ส่วน2แฟกพี่ขอ4ตัวแล้วกัน f 3 ครั้ง0 x กำลัง3ก็นี่ไง4 ครั้งไงมีครั้งที่0 1 2 3ไง4 ครั้งพอดี3แฟกมีอะไรที่เราควรจะหาไหมฮะดิฟเอฟเฟกงั้นเราหาดิฟเอฟเฟกก่อนเดี๋ยวตัวนี้บวกจุดขายปลายให้พี่ด้วย เพราะมันคือทำไปเรื่อยๆถึงอินฟินิตี้แต่เราขอแค่นี้พอแล้วเหนื่อยนะโอเคมาทดใช่ครับเวลาเป็นของมีค่าครับพี่บิ๊กนะไม่ควรเรามาเล่นโซนแบบนี้นะครับโอเคจาก fx ของเราเป็น1 ส่วน 1 บวก x f diff x ของเราเป็นเท่าไหร่ครับเร็วดิฟธรรมดาเลยมีใครจะดิฟผลหารไหมครับมีใครจะดิฟผลหารหรือเปล่าตัวไปยูก็ได้นะจริงๆคือจริงๆมันก็คือตัวไปยูแหละวิธีนะมีใครได้คำตอบไหมจริงข้อนี้เราต้องดิฟในใจได้แล้วมันจะได้เป็น-1 ส่วน 1 บวก x กำลัง2ถูกไหมมันคือวงเล็บ1 บวก x กำลัง1กำลังตกขึ้นไปขโมยเป็นกำลัง-1เนาะกำลัง-1ตกลงมาเป็นติดลบ-1 เป็น-2เลยเป็นส่วนด้วยกำลัง2แล้วดิฟครั้งต่อไปล่ะ f ดิฟ2 ครั้งล่ะทำเหมือนเดิมถูกไหม-1คูณกับอะไร-2ส่วนด้วย1 บวก x กำลังอะไรเมื่อกี้2ไปแล้วถูกไหมกำลังอะไรต่อไป3ต่อไปล่ะดิฟครั้งที่3ได้อะไรอันนี้เดี๋ยวพี่ตัวนี้ก่อน-1คูณ-2เป็น2เนาะส่วน1 บวก x กำลังทั้งหมดกำลัง3ตัวต่อไปล่ะ6หรือ-6-6นะ-6ส่วน1 บวก x กำลัง4ได้ตามที่เราต้องการแล้วถูกไหมเขาบอกเขาต้องการ f ดิฟแต่ละครั้งเนี่ยที่ x เป็น0ถูกไหมเรามาใส่ก่อน f0 เป็นเท่าไหร่ครับ f0 เป็น1 0แฟกเป็น1 x กำลัง0เป็น1นี่คือผลแรกของเราบวก f ดิฟ1 ครั้งแทน0ไป
แทนศูนย์ไปเป็นเท่าไหร่ครับดิฟครั้งแรกแทนศูนย์เข้าไปเป็น1 หรือ-1-1นะกำลังสองมันไม่เกี่ยวกับ-1ถูกไหมเมื่อกี้เพราะว่าจะเป็น-1 1แฟกเป็น1แล้วก็ x กำลัง1ก็เป็น x เนาะบวก f ดิฟ2 ครั้งถูกไหมมาดูดิฟ2 ครั้งแทนเป็น0แทนเป็น0ได้เท่าไหร่ครับแทน x เป็น0ได้เป็นนี่นะตรงนี้นะแทน x เป็น0 1 บวก 0 ได้1 กำลัง3ได้1 2 0 1ได้2 0 1ได้1ใครตอบเมื่อกี้จบแล้ว PTA เราก็เป็น2ส่วน2แฟกถูกไหมคูณกับ x กำลัง2ต่อไปดิฟ3 ครั้งแทน x เป็น0เหมือนเดิม1 บวก 0 ได้1 กำลัง4ได้-6 ส่วน 1 ได้-6ตัวนี้ก็จะเป็น-6 3แฟกตอบเป็น6 x กำลัง3เนาะแล้วก็บวกจุดไข่ปลาไปอะไรตัดกันได้บ้างตัดกันได้ไหมข้างบนข้างล่างถูกไหมตัวนี้ตัดกันได้-1เนาะนี้ตัดกันได้1เนาะนี้ตัดกันได้-1ถูกไหมสังเกตแพทเทิร์นนี่คือ1 -x บวก x กำลัง2 -x กำลัง3บวกไปเรื่อยๆคิดว่าตัวต่อไปเป็นอะไรบวก x กำลัง4แล้วต่อไปอีกอะเราหาแพทเทิร์นได้ไหมถ้าหาได้ไม่จำเป็นต้องใช้พจน์เยอะกว่านี้แล้วใช้พจน์เท่านี้ได้เลยแปลว่าถ้าเราให้เขียนในรูปซิกมาล่ะมันเป็นอนุกรมสลับถูกไหมมันสลับกันไปสลับกันมาถูกปะแปลว่ามันต้องเป็นซิกมาซิกมา n เท่ากับ0ตีถูกไหม-1 กำลัง n แน่ๆถูกไหม-1 กำลัง0ได้1ถูกไหมแล้วตัวต่อไปมี x เนาะตัวเลขเป็นเสมือนเป็น x กำลังแหละกำลัง0เนาะถูกไหมเพราะมันคือ x กำลัง n มีส่วนไหมไม่มีส่วนก็ไม่ต้องใส่จบข้อนี้แล้วได้มาเท่านี้แล้วเท่านี้มันคือเท่ากับอะไรมันคือเท่ากับ f(x) ของเราก็คือ1ส่วน1บวก x นี่คำตอบแปลว่าถ้าเราเจออนุกรมแบบเนี้ยคำตอบเป็นข้อนี้สองตัวเนี้ยมีค่าเท่ากันสมมติโจทย์ให้มาเป็นอนุกรมเนี้ยเราสามารถตอบตรงนี้ได้เลยนี่คือการปรับมาค่าของมันคือการมองอะไรก็ตามที่เป็นรูปอนันต์เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันใหม่ที่ไม่ต้องเป็นอนุกรมอนันต์แล้วเป็นฟังก์ชันธรรมดาที่สามารถแทนค่าตอบได้เลยงงไหมมันจะมีหลายตัวที่เราจะใช้บ่อยๆเช่นก็จะมีตัวอย่างด้วยเช่นไซน์กับคอสก็จะสามารถเขียนในรูปของซิกมาได้เหมือนกันเดี๋ยวพี่จะทำอนุกรมเทเลอร์ข้อนี้ให้ดูข้อนี้โจทย์ที่พี่แต่งไว้เป็นรอบ a เท่ากับ2 1.2 นะ Taylor Series โดยที่พี่กำหนดนะอันนี้โจทย์จะกำหนดนะครับ n เท่ากับ2a ไม่ใช่ n a เท่ากับ2ใช้สูตรเมื่อกี้เลยสูตรเดิมถูกไหมที่พี่เขียนไว้ข้างบนก๊อปมาใช้สูตรนี้ได้เลยโดยที่เราเปลี่ยน a เป็น2ก็จะกลายเป็นซิกมาของ infinity n เท่ากับ0
f diff n ครั้งสองส่วนด้วย n fact วงเล็บ x ลบสองกำลัง n ตัวเนี้ยมันก็คืออนุกรมเทเลอร์ของ1ส่วน1ลบ x 1บวก x เมื่อเราให้ a เป็น2ลองทำเองดูไหม5 นาทีแล้วกัน เอาแค่กระจายให้พี่เห็นเนี่ยกระจายตัวเนี้ยสัก4 พจน์สัก4 พจน์แบบนี้เลยเท่ากันเลย เอาเท่ากันเลย ไหวไหมเมื่อกี้พี่ดิฟให้แล้วเนาะใช้จากที่ดิฟเมื่อกี้ได้เลยลองทำให้พี่ดูพี่ขอ5 นาทีลองทำดูครับ5 นาทีไหวอยู่แล้วพี่ขอเป็นค่าสำเร็จมาเลยนะเนี่ยถ้าทำอันนี้ได้จริงๆอนุกรมเทเลอร์กับแมคคอรีนมีแค่นี้แล้ววิชาทั้งหมดจะมีแค่นี้เลยงั้นเดี๋ยวพี่เอาข้ออื่นๆให้ไปการบ้านเลยแล้วกันค่อนข้างที่จะทำเหมือนกันทุกข้อตัวที่ตีโกนเนี่ยมันก็มักจะใช้4 พจน์ไหนมีใครได้พจน์แรกแล้วบ้างครับพจน์แรกได้อะไรเอ่ยเท่าไหร่นะครับพจน์แรกนะเราเริ่มที่ซิกมาเอ็นเป็นเท่าไหร่เอ่ยเอ็นเป็น0นะไม่ถูกคิดดีๆคิดดีๆตัวเลขเริ่มที่ n เป็น0ให้ a เป็น2พจน์แรกเราไม่ได้ดิฟนะถูกไหมพจน์แรกสุดก็คือที่ n เป็น0ไม่ได้ดิฟเราไปดิฟใช่ไหมเท่าไหร่นะครับไม่ถูกครับ1/3ครับผมอ่ะอืมรู้สึกว่าขนมมันรู้สึกว่าเปลี่ยนยี่ห้อไม่ซ้ำยี่ห้อนะบนโต๊ะตัวต่อไปครับใครได้ตัวต่อไปแล้วชัดๆเลยครับวิวใจร้ายได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่เอ่ยเร็วถ้าเราตอบได้เร็วเราอาจจะมีเวลาเหลือพอสำหรับเวกเตอร์เบื้องต้นได้ด้วยได้เลยครับ
ผลที่สองได้เป็น เท่าไหร่นะ ผลที่สองนะ ลบ1/9คูณกับ x ลบ2ก็คือตัวนี้เนาะ และผลที่สามแล้วครับ 2 ส่วน ได้อะไรครับ ได้เท่าไหร่นะ บวกหรือลบ บวก บวกอะไรเอ่ย x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2อย่างนี้เหรอ 2/27ต่อครับ ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ เราลืมสอบแฟกต์ด้านล่างเปล่าตัดต่อแฟกต์ยังไม่เป็นไร ตอนทำข้อนี้รอบแรก พี่ก็ลืมแฟกต์ด้านล่างเหมือนกัน ข้อนี้สำคัญมาก แฟกทอเรียลเนี่ยคือตัวแปรสำคัญในอนุกรมนี้เลย แปลว่าอันเนี้ยมันจะไม่มี2แล้วตัวต่อไปล่ะ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายได้เป็นอะไรครับ พอเห็นแพทเทิร์นยัง พอจะเดาได้ไหมตัวสุดท้ายเป็นอะไร 6มันคือ3แฟกต์ปะ3แฟกต์ตัดกับ3แฟกต์ถูกไหม แต่มันก็จะลบสับบวกถูกไหมคล้ายๆแมคคอรีนถูกปะมันควรจะเป็นลบถูกไหม x ลบ2กำลัง ตอนแรกกำลัง0กำลัง1กำลัง2ตอนนี้ก็ต้องควรจะเป็นกำลัง3ข้างล่างเนี่ยเป็น3กำลัง1 3กำลัง2 3กำลัง3ตอนนี้ควรจะเป็น3กำลัง3กำลัง4ก็คือ81แล้วก็บวกสูตรไข่ปลาเห็นแพทเทิร์นมันยัง ตัวเนี้ยคือ3กำลัง1อันนี้3กำลัง2อันนี้3กำลัง3อันนี้3กำลัง4ถูกไหมแปลว่า รูปแบบของมันเนี่ยที่จะออกมาได้เนี่ยก็คือซิกมาอะไรดีลบ1กำลังเดี๋ยว n เท่ากับ0ก่อนถึงตีเนาะลบ n กำลังลบ1กำลัง n ถูกไหมเริ่มที่บวกเนาะข้างล่างส่วน3ถูกไหมตัวเลขส่วน3แต่ตัวที่0ก็ต้องเป็น3กำลัง n บวก1ต้องบวก1นะถ้าแทนเป็น0ปุ๊บมันก็จะเหลือแค่3กำลัง1ถูกไหมก็คือส่วน3นั่นแหละแล้ว x ลบ2ล่ะตัวแรกต้องกำลังอะไรครับกำลัง n เสร็จสมบูรณ์ข้อนี้นี่คืออนุกรมเทเลอร์ของ1/1 บวก x รอบ a เท่ากับ2รอบจุด a เท่ากับ2ทั้งเทเลอร์และแมคคอรีนมีวิธีทำแบบนี้แบบเดียวเลยมีแค่นี้เลยแบบอื่นมันก็มีแหละแต่มีแค่นี้ใจหลักของมันเลยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูอีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่ดูแตกต่างออกไปชิว24 นาทีนี้ได้เยอะโอเคจบเสร็จแล้วเนาะข้อต่อไปเป็นข้อที่มันจะดูแตกต่างกว่านี้
โอเคกำหนดให้โจทย์อันนี้ข้อ 2เนาะ f(x) เท่ากับ 7x กำลัง2ลบ 6x บวก 1 ข้อเนี้ยเป็นพหุนามกำลังสองธรรมดาถูกไหมไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยข้อเนี้ยเราลองมาทำแมคคารีนก่อน2.1 ให้ a เท่ากับ0เนาะอนุกรมแมคคารีนก็ก๊อปมาก๊อปจากข้างบนมาเลยก๊อปวางคำถามคือข้อเนี้ยมีกี่พจน์มีได้กี่พจน์กี่พจน์ครับนี่ภาษานี่ว่าเท่าไหร่ครับอันนี้4 พจน์ทางนู้นแล้วครับเรามี3เรามี4แล้วครับเอา2ไหมครับคำถามคือเราเริ่มที่ n เป็นเท่าไหร่ครับ n เป็น0คือยังไม่ได้ดิฟถูกไหมแล้วเราก็ดิฟครั้งที่1ถูกไหมจาก x กำลัง2จะเหลือ x กำลัง1 x กำลัง1ดิฟไป1ครั้งจะเหลือตัวเลขถูกไหมเหลือ x สิเป็น x กำลัง0ถูกไหมถ้าดิฟตัวเลขได้อะไรได้0แล้วมันก็ตัวต่อไปมันก็คือดิฟ0แล้วถูกปะเมื่อกี้พี่นับได้กี่พจน์มี f(x) ธรรมดาดิฟ1ครั้งเหลือ x กำลัง1เหลือแล้วก็ดิฟอีกครั้งเหลือ x กำลัง0เหลือกี่ครั้งครับได้กี่ครั้ง3 ครั้งแล้วดิฟ3 ครั้งแล้วจะออกมาแบบไหนเรามาดูเพราะว่าข้อนี้ก็จะเป็น f(x) มันก็คือ f 0ถูกไหมf 0บวก f ดิฟ0คูณกับ x หารด้วย1แฟกนี่0แฟกบวกกับ f ดิฟ2 ครั้งใส่0 x กำลัง2หาร2แฟกบวกตัวสุดท้ายอันนี้ f ดิฟ3 ครั้งของ0 x กำลัง3ส่วน3แฟกตัวนี้เมื่อกี้เราบอกอยู่เนาะว่าได้0ถูกไหมเพราะว่าถ้าตัวนี้เป็น0ตัวต่อไปก็จะเป็นทั้งหมดนี้ก็คือ0เพราะว่าเราก็คิดแค่3 พจน์ตัวแรกแทน x เป็น0ได้เท่าไหร่ครับ1ดิฟ1 ครั้งแทน x เป็น0ได้เป็น-6คูณ x เนาะหารด้วย1แฟกก็คือ1บวกดิฟ2 ครั้งแทน x เป็น0ได้ใช่เปล่าดิฟ2 ครั้งนะ14แทน x เป็น0ยังไม่มี x ให้แทนก็ไม่ต้องแทนมันก็ได้14เอ๊ะ14นี่ชื่อใครอ่ะฮะน่ากลัวเปรมกำลัง2ส่วนด้วย2แฟกก็ตอบ2เนาะถูกไหมด้านหลังต่อไปนี้ก็บวก0แล้วถูกปะไหนมันจะลบซิได้1อันนี้ก็ลบ 6x ถูกไหมนี่ก็ตัดกันเหลือ7บวก 7x กำลัง2 f(x) ของเราเป็นอะไร f(x) ของเราคือ 7x กำลัง2ลบ 6x บวก1เท่ากันไหมเท่ากันเป๊ะเลยถูกปะแล้วเราลองมองกลับไปข้อเมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามันคือการประมาณค่าเห็นไหมว่าเนี่ยอนุกรมแมคคอลีนรอบจุดที่ x เป็น0มันเท่ากันเป๊ะเลยถ้าเป็นพหุนามที่สามารถดิฟให้หาจุดสิ้นสุดได้เนี่ยมันก็คือค่าเดียวกันเลยมันคือตัวอนุกรมตัวนี้เลยแต่ถ้ามันเป็นพหุนามที่เราสามารถดิฟไปได้เรื่อยๆมันจะกลายเป็นอยู่ในรูปของค่าประมาณใช้ในการประมาณค่าโอเคไหมไม่งงเนาะจดทันเนาะงั้นพี่ไปทำเป็นเทเลอร์นะเทเลอร์พี่ให้เราไปทำการบ้านดีกว่าไม่เอาไม่เอาก็ไม่เอา
งั้นพี่รอบนี้พี่เอา A เท่ากับ2,900,000เอา2ก็พอเนาะโอเค ให้ A เท่ากับ2A เท่ากับ2ปุ๊บฟังก์ชันของเราคือซิกมาn เท่ากับ0ถึงตี้ f กำลัง n ดิฟ n ครั้งของ2ส่วนด้วย n แฟก x ลบ2กำลัง n ข้อนี้ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเมื่อกี้เลย แต่เปลี่ยนตรงที่ว่าเรามี x ลบ2เข้ามาเพิ่มถูกไหมมีอย่างนั้นแปลว่าเรารู้แล้วว่ามันมีได้กี่พจน์มีได้กี่พจน์ครับ3พจน์ถูกไหมทุกอย่างก็เหมือนเดิม f 1 ครั้งเป็น2ไม่ใช่0แล้ว2บวกด้วย f ดิฟ1 ครั้งของ2คูณกับ x ลบ2บวกกับ f ดิฟ2 ครั้ง x เป็น2 x ลบ2กำลัง2ส่วนด้วย2มีแค่นี้เนาะก็จะได้เป็น17บวก22คูณกับ x ลบ2พี่เฉลยเลยนะบวกกับ7คูณกับ x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2จัดรูปพหุนามให้เรียบร้อยจะออกมาเป็น 7x กำลัง2ลบ 6x จบด้วยลบ33มันไม่เหมือนเดิมถูกปะถูกไหมเมื่อกี้เป็นอนุกรมแมคคอลีนมันเท่ากันเป๊ะถูกปะแต่พอเป็นอนุกรมเป็นอนุกรมเทเลอร์ปุ๊บเราให้ a เท่ากับ2แปลว่าอารมณ์เหมือนตอนแรกอะแมคคอลีนของเราอะค่ามันอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะแต่พอค่ามันมีการแกว่งมันมีความถี่ใหม่ๆออกมาไอ้เทเลอร์เนี่ยจะบอกว่าแต่ละความถี่ตรงไหนเนี่ยอารมณ์ว่ามันเสถียรหรือยังเก็ตไหมอารมณ์นั้นไม่งงเนาะในห้องสอบก็ไม่ต้องไปนึกถึงความหมายอะไรขนาดนี้หรอกใช้ให้เป็น ใจเย็นครับ โอเคเนาะการบ้านโฮมเวิร์กมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว fx เป็นเนี่ยจบแล้วข้อเมื่อกี้มีแค่นี้เลยเทเลอร์และแมคคอลินไม่ได้ยากมันติดตรงที่ว่ามันอาจจะต้องดิฟหลายครั้ง หรือมีการใช้หลายพจน์บางครั้งถ้ามันเป็นตรีโกณแล้ว4 พจน์ก็จริง แต่ถ้าการแทนค่ามันเป็นพายแบบเนี้ยมันอาจจะให้เครื่องคิดเลขเข้ามาช่วย มันเลยดูเหมือนนาน แต่ถ้าเราเข้าใจหลักการมันว่ามันถ้าเราหาแพทเทิร์นได้ไวเท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งเร็วเท่านั้น เดี๋ยวพี่จะบอกหลักการหาแพทเทิร์นให้ขอเขียนการบ้านให้แป๊บหนึ่งก่อน fx เท่ากับ cos x ทั้งเทเลอร์และแมคคอลีนนะ เป็น a เท่ากับ0แล้วก็พายส่วน4 fx เท่ากับ sin x a เท่ากับ0แล้วก็พายส่วน6เราเคยอยู่แล้วต้องเคย แต่เราทำโดยที่ไม่เปิดไปดูลองทำไปดูที่ไม่เปิดไปดู ใช้แค่เครื่องคิดเลขพอ แล้วก็ข้อนี้พิเศษหน่อย ข้อนี้พี่ให้2 ดาวเลย เท่ากับรากที่3ของ x ข้อนี้ข้อที่3ทำแค่ a เท่ากับ0ถ้าคำตอบของมันพี่เฉลยให้เลยนะ ไม่มี ข้อ3เราทำแล้วต้องออกมาว่าไม่มีคำตอบข้อนี้นะ จะได้ว่าไม่มีคำตอบคำตอบมันจะได้เป็นตี้ แล้วลองไปทำดูว่าได้ตรงไหม โอเคนะ มีแค่3 ข้อ ไม่ต้องทำไม่ต้องไปทำเทเลอร์ซีรีส์นะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นอนุกรมที่เรายังเรียนไม่ถึงก็คือมันเป็นไบโนเมียลซีรีส์อาจจะยากกว่านะ
โอเค มีเท่านี้ของอนุกรมเทเลอร์และแมคคอลีน และในที่สุดเราเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของอนุกรมในแคลคูลัส2แล้วครับปรบมือหน่อยครับผม แป๊บหนึ่งนะ เรายังเหลือเวกเตอร์เบื้องต้นอยู่ใจเย็นๆ แค่เบื้องต้น มีไหมอาจารย์ครับ เวกเตอร์เบื้องต้นนี่มีออกไหมครับ กลางภาค มีครับว่า เบื้องต้นใช่ไหม มันต้องมีไม่มีแคลคูลัส เบื้องต้นมีในกลางภาค ใช่ไหม ต้องตื่น อาจารย์อยู่ไหมครับจอร์จครับ แป๊บนะอาจารย์ไม่อยู่ อะไรครับ งั้นพี่จอดไปให้ก่อนละกัน แค่เบื้องต้น ไม่ได้ยาก งั้นพี่สอนอนุกรมไม่ใช่อนุกรมละเวกเตอร์เบื้องต้น เสียดายพี่ไม่ได้สอนข้อนี้เลยจะบอกว่าหน้านี้ทั้งหน้านี้ข้อเดียวนะครับเนี่ยน่ะข้อเดียวพี่สัตว์ตั้งใจเตรียมมาเลยนะ อุ๊ยเขินมีผู้ชายเอาขนมมาให้ เหมือนจะแอบใช่ไหมโอเค พี่จะสอนอนุกรมเบื้องต้นให้ก่อนผู้ผิดลำดับเวกเตอร์เบื้องต้นผันกันหมดแล้วทั้งลำดับอนุกรมเวกเตอร์เนี่ยจะมีการดอทการคอสการหาพื้นที่แล้วก็ปริมาตรโอเค พี่จะให้แต่สูตรเพื่อกันเหนียว ถ้าเดี๋ยวพี่จะไม่ใช่กบอาจารย์ให้ ถ้าอาจารย์บอกว่าออกเดี๋ยวพี่จัดคลิปแยกให้ โอเคนะ โอเค ถ้าเป็นการ cross กระดอท cross กระดอทคืออะไร มันทั้ง cross กระดอทเนี่ย เรามองว่ามันคือผลคูณของเวกเตอร์ การดอท สมมติพี่มีเวกเตอร์ u ดอทเวกเตอร์ v เราต้องหาให้ได้ก่อนว่า u กับ v เนี่ยในรูปของเวกเตอร์มันคืออะไร พี่สมมุติให้เวกเตอร์ u เนี่ยคือ a1 b1 c1 เวกเตอร์เราจะเขียนในรูปของวงเล็บสามเหลี่ยมแบบนี้ อันนี้คือเวกเตอร์ ความหมายของมันอีกแบบก็คือ a1i บวก b1j บวก c1k สังเกตว่า ijk พี่จะใส่เป็นหมวกสามเหลี่ยม หมวกสามเหลี่ยมนี้มีความหมายว่าเวกเตอร์1หน่วย แต่ถ้าเป็นแบบนี้เป็นลูกศรแปลว่าเป็นเวกเตอร์ที่อาจจะไม่ใช่1หน่วยก็ได้ คืออะไรก็ตามที่มันดูแบบดูไม่ใช่1ใส่เป็นลูกศรไว้ แต่ถ้าเป็น ijk ให้ใส่เป็นหมวกสามเหลี่ยมไว้ โอเคไหม ส่วน v พี่ให้เป็น a2 b2 แล้วก็ c2 ก็เหมือนกันเลย จะเป็น a2i บวก b2j บวก c2k u.v มันคือการเอาตัวเลขด้านหน้าเนี่ยก็คือตัวเลขแต่ละหลักมาคูณกัน i ก็มาคูณกับ i j มาคูณกับ j k ก็มาคูณกับ k ก็คือจะได้เป็น a1 คูณ a2 บวก b1 คูณ b2 บวก c1 คูณ c2 ผลลัพธ์จะออกมาเป็นตัวเลข จะไม่ได้ออกมาเป็นเวกเตอร์ มันคือผลคูณเชิงสเกลาร์ได้เป็นตัวเลข ส่วน cross u cross v
มันคือการมันต้องใช้เมทริกอะนะทำเป็นกันต้องเมทริกใช่ไหมอ้าวพี่วินเนอร์อยู่ข้างหลังอ่ะพี่วินเนอร์อ้าวแล้วฟิสิกส์ใช้ไหมครับพี่วินเนอร์อ้าวฟิสิกส์ใช้ฟิสิกส์ติวกับพี่ไม่สอนนะเจเกA1 A2 B1 B2 C1 C2พี่จะไม่เขียนรูปต่อให้ฟิสิกส์สอนแล้ว กลับไปทบทวนตรงนี้ จริงหรือเปล่า พี่วินเนอร์สอนหรือยังครับ สอนแล้วพี่วินเนอร์บอกสอนแล้ว คนละเสกกันจริงเปล่า แต่พี่วินเนอร์ติวนะติวสอบอ่ะ อ๋อฮะเดี๋ยวก็ใช้พวกโคแฟกเตอร์เอา ไมเนอร์โคแฟกเตอร์จำกันได้ไหม ไม่รู้ ถ้ามันออกเดี๋ยวพี่ค่อยไปอัดคลิปแยกให้ ตรงนี้ทิ้งไว้เป็นปริศนาก่อน อารมณ์แบบชายชุดดำอ่ะ ก็มันไม่ทันกันก็เลยยังไม่เขียน เราได้เหลือเวลา9 นาที 7 นาทีครับ7 นาทีไม่ใช่9ครับ ต่อไปสูตรการหาปริมาตร ปริมาตรมันจะมีสามมิติถูกไหมปริมาตรถูกไหมมีแอเรียคูณกับความลึกถูกไหมถ้าเป็นรูปทรงทั่วไป สูตรของมันเอาง่ายๆเลย ปริมาตรตัว V นะโวลูมเท่ากับ absolute U dot V cross W W ก็คือเวกเตอร์อีกตัวเหมือนกันแหละ ไม่งงเนาะทันไหม ต่อไปการหาขนาดของเดี๋ยวพี่เอาแอเรียก่อนดีกว่า ต่อไปเป็นแอเรียส่วนใหญ่จะเป็นของสามเหลี่ยม ก็คือ1/2อืมต้องสอนจากโจทย์อ่ะดิ รอคิด รอคลิป เย็น อ่าแล้วมานั่งกับพี่เวลาตอนพี่อัดคลิปแยกมานั่งให้หน่อยดิ เอาไว้สักวันที่31อ่ะ งั้นถ้ามีอะไรเพิ่มเติม ถ้ากลางภาพไม่ออกเวกเตอร์จริงๆเดี๋ยวพี่จะมาอัดคลิปแยกให้ ดังนั้น วันนี้ ออกค่าเวกเตอร์นะกลางภาคแหละแค่ถึงเรียบร้อย บทที่ ออก 3.1 นะคะ บทที่ 3.2 หลังกันกลางจะ 3.1 จบที่สมการระนาบค่ะ โอ้โห งั้นเดี๋ยวผมต้องอัดคลิปแยกให้น้องแล้วครับ เพราะ 3.2 กูถึงสอบเวกเตอร์แคลคูลัสหลังกลางภาคค่ะ งั้นเดี๋ยวผมอัดคลิปแยกให้น้องแล้วกันครับ ไม่งั้นมันจะล่อไปถึง3 ทุ่มแน่ๆครับ หรืออาจจะเล โอย ค เครับ ค่ะ ได้ แอบ ครับ ฟังสักพัก งั้นวัน แล้วล่ะ โอเค น้องน่าจะ งั้น ไม่ ทุก ไหว คน แล้วใช่ไหม ผมยังไหว ผมน่าจะไหวถึง4 ทุ่มกว่าๆได้อยู่ครับ แต่ว่าน้องๆ ตอนนี้หน้าตา ลาหมดแล้ว ฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ จบแล้ว เย้ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่บิ๊กอย่าลืมอัดแยกเหมือนกันนะคะ ไปนั่งเอ็กเป็นด้วย กลับบ้านกันเถอะ อย่าลืมไปตอกบัตรด้วยนะคะ